แปลได้นะอีกอ่อนก็ได้เป็นยังตามเจตนากุศลโยมหลบรถหน่อยเนาะดูด้านหลังด้วยดูด้านหลังด้วยคุณโยมมารับข้าวห่อแจกฟรีเนาะเป็นโรงทานของบ้านฝายหินแล้วก็วัดฝายหินมีแล้วก็สาธุตีมุนกินการตีเฮาในมาปิดทองพลาในคือเหมือนหนังใจกว่าไหลไปไหนเมื่อเหนือก็คือเป็นพ้นดีการกล้าการขายห้องเรื่องหมดแล้วเหรอโรงทานหมดแล้วปะสุขภาพพระก็คือมันแข็งแรงโรงทานนึกว่าหมดแล้วโอ้โหมีเดี๋ยวจะมีไข่เตี๊ยตีนนะตีอะไรก็ได้ตีขาก็ได้ควรจะผัดเส้นไว้ก่อนไหมเตี๊ยตีนาเนี่ยนาพลาก็ได้หลวงพี่ก็ได้รับข่าวสารมาว่าโรงทานของวัดสายหินจะมีเยอะทั้งก๋วยเตี๋ยวมีข้าวซีอิ๊วมีข้าวไข่เจียวยังมีผัดกะเพราที่ยังไม่ได้ออกอีกเพราะฉะนั้นน่าจะถึงปีนี้น่าจะถึง5 ทุ่มในการแจกอาหารเนาะก็คือเป็นโรงทานเฉพาะกิจเลยถ้าคุณโยมอยากรับประทานอาหารร้อนๆนะตอนนี้ก็สามารถจะเอาไปออกด้วยสุขพลังการอ่านนั้นไม่ออกด้วยใช่มันอันนั้นมันไม่เปิดเลยนั่นแบบเหมือนเป้กระหลันเลยวางนี้เลยใส่มาคุณโยมสัพพิโยสาธุมันเป็นหัวการที่เฮามาลมการอันในนักวิทย์พลาสัพพะโรธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพลาวัฏไผ่หินเฮาในอาสาก็ได้1,000 ปีเนี่ยเนาะว่าเป็นวัดพลาเก่าแก่ดีในวัดไผ่หินได้เตวะเนี่ยเขามีกุศลอะไรเขามาเงามันได้วางอะไรก็คืออะไรทอดเพชรหลอดหลานค่อยๆเดินนะรับข้าวแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นนะคุณโยมไม่ต้องรีบร้อนไม่แอมผลก่อนการรีบเดินนั้นจะทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็งน้ำยาหนิมั่วแล้วเดี๋ยวจะเป็นตะคริวเนาะน้ำยาไปมั่วแล้วนะมาตามเจตนาใส่ฮะ10 บาท9 บาทรับข้าวได้เลยพี่รับนี่นะที่ติดท้องก็แล้วตามเจตนา10 บาทครับตอนนี้คุณโยมก็ผ่านมาหลายด่านแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นวัดศรีโสดามาถึงวังบัวภายไปได้ติดท้องพาราเลยเนาะตามเจตนาชักขาเขาเปลี่ยนไปมาถึงก็มาเป็นวัดฝายหินวัดที่4เนี่ยเนาะเรียกด่านที่4คุณโยมเดินขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะพบกับอีกหลายด่านเหมือนกันอิ่มคุณโยมเลือกเอาที่มีโรงทานนะมันจะมีทั้งขายแล้วก็ไม่สาธุรถให้รถด่านอันนี้วัดฝายหินมีเยอะมังกรเอาไปได้นะไปนะเอามาเรื่อยๆในวันนี้นี่อะไรหมดเริ่มไม่ต้องกลางแล้วคุณโยมฝนหยุดแล้วไม่ต้องกลางเมื่อยเปล่ายังตกหัวนิดหน่อยยังอ่อยอยู่โอ้ถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวบูธเราจะไปตั้งกันข้างนอกเลยนั่นนะคุณโยมดูด้านหลังด้วยนะรถเขาจะขึ้นมาด้วยความเร็วสาธุดีให้มีพื้นต้านดีพลารับข้าวฟรีนะคุณโยมไปรับมีข้าวนึ่งข้าวห่อเนาะเอาไปรับประทานข้างบนต่ออย่างน้อยก็ไม่เน่าไม่เสียเวลาเราไปถึงจุดหมายเพื่อหิวก็นี่เลยนะมีข้าวนึ่งข้าวเหนียวไก่ทอดตามเจตนากุศล10 บาท9 บาทหมดแล้วเนาะสาธุนี่ว่าเดินระมัดระวังเนาะโชคดีมีชัยอายุวันโนสุขังพลังทุกท่าน
ก็ขอโมทนาบุญกับทุกท่านนักบุญทั้งหมดทั้งมวลที่3 7 10 บาท20 บาทใส่ในคณะดีใจเป็นนักรบแห่งพระพุทธศาสนาเดินให้ถึงจุดหมายของเราณวันนี้ก็ท่านใดที่อยากจะร่วมปิดทองคำเปลวก็ขอเชิญในทองคำเปลวนั้นมีความหมายนะคุณโยมในการปิดแผ่นทองคำแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าปิดมั่วซั่วเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระพักตร์ในส่วนของหน้าอกในส่วนของหัวใจในส่วนของมือในส่วนของหน้าตักในส่วนของเท้าในส่วนของหลังทั้งหมดทั้งมวลนั้นเขาจะมีที่มาที่ไปว่าเราปิดตรงไหนแล้วอะไรจะเกิดกับเราเนาะคือประเพณีในการปิดแผ่นทองคำนั้นเป็นประเพณีตั้งแต่โบราณแล้วคุณโยมเนาะที่เรามีมาตั้งแต่จะบอกว่ายุคที่อะไรนะตั้งแต่กรีกเข้ามานั่นน่ะนี่แหละแล้วก็พอเป็นพระพุทธรูปปุ๊บก็จะมีการเขาเรียกว่าตอนแรกยังไม่เป็นแผ่นทองนะก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับนิยมทำจากทองคำก่อนเอามาหลอมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านอยากจะทำมั่งก็ทำเป็นพระหินขึ้นมาแต่ในพระหินนั้นก็อยากให้มีเศษทองขึ้นมาเขาก็เลยเริ่มที่จะผลิตในส่วนของทองคำเปลวแบบเนี้ยขึ้นมาเป็นการตีแผ่นทองคำบางๆเนาะเอาละเอาให้อัดลงรถด้วยคุณโยมดูข้างหลังนิดนึงดูข้างหลังด้วยเนาะยกก่อนเลยเอาไปตั้งนาน3 คนจะเอาบันไดจะนั่งเลยฮะไม่เป็นไรเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนก็ได้คือถ้าตะกาศท้าเอาเนาะอยู่ทั้งในแก็บหนาเขาต้องมาออกว่าตั้งน้อยอินเนี่ยเนาะเราสามารถติดแผ่นทองคำเปลวได้นะคุณโยมในเต็นท์วัดสายหินกับพระพุทธรูปศิลาแรงเรียกว่าอายุ1,000 ปีเนี่ยถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองกินเดี๋ยวนี้ใจเย็นใจเย็นใครว่าแล้วฮะบอกเป็นนังพอดีอยู่บันไดหน่อยแน่นอนนี่เนอะตาใส่ในนี่ก็ได้เนอะตามเจตนาบุญกุศลผมตัวนี้ลงไปจับ10 บาท20 บาทที่ร่วมอะไรมุนกินมุนจานไปพิทองพลาเนาะบุญจ้างเขาเอาไปตอนห้ามตะกาศท่าเขาสาธุมุนกินมุนจานไม่มีฝามันต้องมีฝาไงมันเราไปปิดด้วยแล้วเดี๋ยวน้องไอ้น้องเอาพันเงินพันทองมาครับฝาโฟมีป่ะฝาเนี่ยต้นเงินต้นทองนั่นได้ระวังรถเนี่ยระวังรถเบอร์ 9ออกอีกแล้วใครระวังรถตะกาเขารางวัลใหญ่จริงอ่ะกรรมการไม่ให้กรรมการไม่ให้เดี๋ยววางนี่2นะวางนะข้างวางให้มันสีคนเอาเนื้อฮะโอ้แล้วเอาอะไรใส่อ่ะสาธุกินมุนตาลเดี๋ยวเขามาหุ่มมุนตาลมาให้ก็เป็นพรดีฝากล่องไม่มีเหรอ10 บาท20 บาทมาได้เนาะตามเจตนาผู้สู่เฮาคนอยู่คนต้านไม่ออกเดี๋ยวก่อน
ใส่ในขันเนี่ยใส่ในพานเนี่ยเนี่ยช่องเอาช่องไปปิดขึ้นเลยค่อมเลยทองคำแผ่นทองคำบิด10 บาท20 บาทจบเห็นป่ะนั่นนะเอาทองคำบางหมดเอานี่อยู่รูนึงไปไปสุขภาพแข็งแรงไปให้ถึงฝันเนาะอายุวันโนสุขังพลังโยมเปียกหลวงพี่ก็ต้องเปียกมาไปอยู่ข้างในหลวงพี่ไม่เปียกเนาะมาก็ให้ระมัดระวังหน่อยเนาะในการเดินแต่ก็เริ่มแรงขึ้นแล้วล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีขบวนแล้วเนาะอายุวันโนสุขังพลังแข็งแรงเนาะไปเอาเนาะแม่สุขภาพแข็งแรงไปให้ถึงไปรับลงทานข้าวลงทานอายุวันโนสุขังพลังไปนะน้ำฝนกับน้ำมนต์ผสมกันไปศักดิ์สิทธิ์กันไปสาธุมูลกินมูลตาลน้ำจากพระพิรุณกับนี้น้ำจากน้ำมนต์ของพระเนาะถือว่าได้บุญทั้งหมดทั้งมวลด้วยกันเอาล่ะก็เดินก็ระมัดระวังกล้ามเนื้อนะคุณโยมอากาศมันเย็นพอยังไงก็ตามสาธุไปรับข้าวที่ลงทานนะตรงนี้สาธุอายุวันโนสุขังพลังไปให้ถึงไปน้ำมนต์กับน้ำฝนผสมกันลูกไปแข็งแรงเรียนเก่งๆนะลูกมานึกว่าสงกรานต์นะมาไปอายุวันโนสุขังพลังปิดทันทองคำเปลวซะแล้วไปรับข้าวจะช้อนไข่ก็ได้นี่อันนี้ซุ้มประสูติตรัสรู้ปรินิพพานครบเลยมีดินจากสังเวชนียสถานของแท้จากอินเดียนะไม่ต้องไปถึงอินเดียแล้วมาอยู่ตรงนี้นี่วันนี้วัดสายหินอยู่ดูจินบานช่วงกว่านั่นแหละนะสาธุในวันพรุ่งนี้ก็ขอเชิญญาติโยมทั้งหมดทั้งมวลร่วมใส่บาตรที่ถนนเส้นวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 8 โมงเช้าด้วยกันก็เรียกว่าทั่วถึงอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านไปให้ถึงฝั่งฝันเนาะเราทำขันติบารมีวิริยะบารมีนะวันนี้ไปรับข้าวสาธุอายุวันโนสุขังพลังไปสาธุแข็งแรงร่ำรวยเด็กดีลูกไปสาธุอายุวันโนสุขังพลังทุกท่านพระพิรุณก็โปรยฝนพระก็พรมน้ำมนต์พระก็ล่วงเขาเรียกพระล่วงสาธุจ้ะอายุวันโนสุขังพลังเนาะอยู่นั่นก็ขอให้คุณโยมไปตั้งในเหรออยู่ตั้งใน1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นจับเร็วขึ้นดอยอยู่ตั้งในผมอยู่ตั้งในเรียกว่าตามความตั้งใจของเรา1 ถุงมี2 แผ่น11 กิโลต่อจากนี้ที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นได้ทำถนนเส้นนี้เอาไว้ขอให้คุณโยมนั้นไปให้สำเร็จนะอายุวันโนสุขังพลังสุขภาพแข็งแรงไม่พอแข็งแรงเนาะแข็งแรงไปให้ถึงไปสมความปรารถนาทุกท่านเนาะครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านทำเอาไว้เรามาร่วมใช้นะตรงนี้เพื่อเติมบุญให้ท่านทั้งหมดทั้งมวลก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีวิริยะบารมีร่างกายแข็งแรงตามความประสงค์เนาะสาธุอายุวันโนสุขังพลังไปเนาะโรคภัยไข้เจ็บขอให้หายนะขอให้หายเขาคอยดีได้ร้อยกว่าได้ร่ำรวยทุกท่านนะตรงนี้ไปนี่เสร็จปุ๊บก็เราจะมีโรงทานให้น้องวัดสายหินนะตรงนี้ก็ขอคุณโยมมา
รับข้าวข้าวร้อนๆสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพระลังนี่ร่ำรวยเรียนเก่งๆเงินทองไหลมาหน้าที่การงานก็ขอให้สมบูรณ์พูนสุขทั้งหมดทั้งมวลโอ้ไปสาธุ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 ติโซเข้าแดกอะไรเดี๋ยวนั้นแดกไหมแดกขอมาแดกไปร้อยหน่อยร้อยสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังสาธุอนุโมทนาเนาะกินมุดานไปลูกอายุวันโนสุขังพลังนะถือว่าโดนแล้วกันแม้จะใส่เสื้อกันฝนไปคุณโยมที่อยู่ด้านหลังนั้นระวังรถด้านหลังด้วยเนาะดูด้านหลังเราด้วยอายุวันโนสุขังพลังทุกท่านตกใจนึกว่าฟ้าผ่าเสียงกอกน้ำแข็งไปอายุวันโนสุขังพลังเอาล่ะก็วันนี้ไปให้ถึงฝันไปให้ถึงฝันเนาะไปถึงที่ลูกไป11 กิโลต่อจากนี้ไปเนาะก็ขอให้คุณโยมนั้นมีความอุตสาหะวิริยะบารมีไปให้ถึงก้าวต่อไปท่านใดที่อยากจะดูไพ่พรหมยานตอนนี้นะหลังจากโดนพายุไปเนาะตอนนี้ตั้งต้นได้แล้วพ่อหมอแม่หมอสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังเอาเนาะนี่โอ้พระก็หนาวเป็นเนาะค่อยเดี๋ยวคุณโยมดูรถด้านหลังด้วยลูกสาธุสาธุไปให้ถึงเนาะอายุวันโนสุขังพลังโรคภัยไข้เจ็บขออย่าได้เบียดเบียนแข็งแรงหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทุกท่านไปสาธุสาธุเด็กดีเรียนเก่งๆนะลูกไปไปสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังไปไประวังรถด้านหลังด้วยคุณโยมมากันเป็นสายเลยตอนนี้อายุวันโนสุขังพลังนั่งข้างในก่อนนะครับไปถ้าจะแย่ไม่เป็นไรพี่ไม่ร้องขอลงเพราะไม่ใช่อะไรหรอกหลวงพี่ขยับไม่ได้ขามันเป็นตะคริวสาธุสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังไปแข็งแรงร่ำรวยเนาะโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีวันนี้เรามาร่วมบุญในขับบูชาโตขึ้นดอยเนาะอายุวันโนสุขังพลังไปสาธุสาธุสาธุไปได้มัดมือก่อนก็ได้อยู่วันโนสุขังพลังระมัดระวังรถด้วยคุณโยมดูรถด้านหลังเนาะนิดนึงวันนี้1 ปี1 ครั้งกับเทศกาลโตขึ้นดอยเนาะเราวันนี้นี่ก็มีเหตุที่ต้องร่วมบุญความบังเอิญไม่มีบนโลกใบนี้โยมเพราะฉะนั้นนี่คือตามเหตุปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้มาพบมาเจอกันตามเหตุและก็ตามปัจจัยนะตรงนั้นเนาะเอาละเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นแล้วถือได้ว่านี่แหละเป็นปัจจัยในการเกิดและมันจำเป็นต้องเกิดในเวลาที่มันเกิดไม่มีอะไรหรอกที่จะเซตขึ้นมาตัวกรรมตัวบารมีตัวบุพกรรมที่เราร่วมกันสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังไปร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเนาะเอาละก็ระมัดระวังหน่อยเนาะคุณโยมนะช่วงนี้ระหว่างไม่ได้ระหว่างน้ำฝนกับน้ำมนต์เนี่ยเลือกกันไม่ถูกสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังสาธุเสียอีกพุทธนาอีกที่พระนามพุทธนามพุทธนามพุทธตาปิติอีกสาธุสาธุสาธุไปให้ถึงคุณโยมเอาละเข้าสู่ในช่วงของที่เรียกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเป็นขบวนส่งน้ำวัดพระธาตุดอยสุเทพอายุวันโนสุขังพลัง
เนาะไปร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่ในมีสุขลูก เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองน้ำที่บรรจุบนบุษบกนั้นเป็นน้ำที่เรียกได้ว่า ถือว่าน้ำจากเขาเรียกน้ำบริสุทธิ์จากดอยเชียงดาวแล้วก็ดอยขะม้อแล้วก็จากต้นน้ำเพชรบุรีดังนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองอายุวันโนสุขังว่าไปให้ถึงคุณโยมณตรงนี้นี่เองเนาะหลวงพี่ต้องบอกว่าอายุวันโนสุขังพระลางน้ำที่เอาไปสงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สาธุอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยเนาะไปมีลงทานข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมดแล้วเหลือก๋วยเตี๋ยวแจกฟรีสาธุอายุโนสุขังพลังสาธุร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านร่ำรวยเรียนเก่งๆลูกสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสาธุขอให้ประสบเร็จทุกท่านทั้งหน้าที่การอื่นก็ในเรื่องส่วนตัวทั้งหมดทั้งมวลปลอดภัยไปสำเร็จจงสำเร็จเนาะเอาละก็ทั้งหมดทั้งมวลสาธุไปลูกเรียนเก่งๆเนอะแล้วมาระวังสาธุสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยก็เป็นโอ้โหถ้าคุณโยมเห็นภาพนะตอนนี้หลวงพี่จะบอกว่าพี่น้องประชาชนเหล่าศรัทธาสาธุชนนั้นไม่ขาดสายจริงๆเนาะชาวเชียงใหม่เนาะที่ขึ้นดอยสุเทพนะตอนนี้แม้ฝนจะตกนะคุณโยมหลวงพี่เองก็นั่งกลางฝนนั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้ศรัทธานั้นท่านมาช่วยกางร่มให้ก็ถือว่าไม่เป็นไรในเมื่อคุณโยมลำบากหลวงพี่ก็ไปอยู่ในร่มก็คงจะอะไรอยู่ก็ขอลำบากเหมือนกับคุณโยมนั่นแหละเราทำบารมีด้วยกันนะวันนี้สาธุอายุวันโนสุขังพลังร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านเนาะไปประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะสาธุสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังโยมก็แยกไม่ออกหรอกระหว่างน้ำมนต์กับน้ำฝน หลวงพี่ยังแยกไม่ออกที่หลวงพี่เปียกเนี่ยเปียกน้ำมนต์หรือน้ำฝนวะเนี่ย สาธุอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยนะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะมาสาธุไปเนาะอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเนาะอย่าได้มีศัตรูมาแพร่พานทั้งหมดทั้งมวลร่ำรวยประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงทุกท่านไปให้ถึงทุกพื้นที่ไปสาธุอายุวันโนสุขังพลังเนาะไปมาสาธุลูกน่ารักมากอายุวันโนสุขังพลังเรียนเก่งๆนะเป็นเด็กดีของพ่อแม่เนอะละสาธุอายุวันโนสุขังพลังไปวันนี้เราทำบารมีร่วมกันเนาะอายุวันโนสุขังพลังสุขภาพแข็งแรงเนาะมารับน้ำมนต์หมดทางนี้แล้วก็หมดแล้วล่ะนะอายุวันโนสุขังพลังบทโถนี้ก็เหมือนกับหลวงพี่หมดลม สาธุไปนั่นมาอายุวันโนสุขังพลังเรียนเก่งนะลูกนะเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่นะสาธุสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเนาะล่ะขอจะได้มีอะไรมาแพร่พานศัตรูทั้งหลายก็หมู่มารทั้งหลายก็ขอให้มาลายหายไปละอายุวันโนสุขังพระลางละไปลูกมีก๋วยเตี๋ยวด้านหลังเนาะรับไปสาธุอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยเรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เข้าได้ที่อยากจะไปให้ได้สาธุไปนะวันนี้น้ำเต็มก่อนบอสน้ำเต็มเลยมาอายุวันโนสุขังพลังน้ำจะหมดมาสาธุสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อายุวันโนสุขังพลังมาสาธุไปบ่ย่านเนาะในเมื่อโยมบ่ย่านพระก็บ่ย่านมาไปให้รู้กันไปว่าใครจะเป็นหวัดก่อนระหว่างพระกับโยมสาธุอายุวันโนสุขังพลังให้มีสุขภาพแข็งแรงนะพระก็อวยพรโยมแหละพรุ่งนี้พระก็ไม่สบายสาธุอายุวันโนสุขังพลังอะไรให้ผมอยู่ผมก้านก็ได้ฮะใครมัดมือก็ได้เนาะบ่แม่ตากาศรัทธาเขาเอามาผลคุณผีนั่งผีเขาที่อยู่เทวดาเนี่ยปล่อยผลมาคือเป็นมังกรเขาค่อยๆไปเมื่อลอยที่จิ๋วก็เมื่อไหร่ก็จนถึงว่าฮะดีลอยชุดเทพเขาเมื่อถึงเราเนี่ยก็มันเป็นพ่อนดีเขาดีเขามาผมอยู่ผมการมาฮับเอากู้โซตาหน้าศีลาภาวนาต้องว่าต้องเซ็งภาวนาวันเท่าไรเลยสร้างบารมีไว้มือเป็นกู้นายเนี่ยว่าเขาที่ว่าตายกว่าเรามันติ่มได้สร้างหรือว่าหนึ่งปีนี่หนึ่งบอกไว้เนาะเดี๋ยวเขาก็ก่อนเขาดีมากก็มัดมือก่อนเนาะมัดมือเอากู้โซก่อนมัดมือพ่อนดีมีได้ประเภทรอบด่านที่เป็นมังกรบ่มัดยาวเนี่ยก็กะฮับห้องทานตั้งนานเนาะก็เพื่อตั้งนานเนี่ยมันมีห้องทานบ้านเฮาห้องทานจากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนาะเดี๋ยวเฮามาถึงแน่วันปั่นห้องทานเฮาเมื่อได้แต่ดังคืนอ่ะเขาพักได้แต่เมื่อได้แต่มีการอดบ่คือกับตั้งเหนือก็ญาติทางจริงนี่ก็เป็นต้องทานแทงเลยนะเราไม่แน่เขาหลุดได้โฮมกันสร้างบารมีผู้สู่เขาสายชินก่อนสายชินเขาใจเย็นเนาะกำอีกกำอ่อน10 บาท20 บาทตามเจตนาใครดูใครตานเป็นการน้ำกาไฟมันจะในเป็นกันหมดครับมันได้ได้กู้สูก็ได้เป็นกันไปกันเลย10 บาท20 บาทโฮมหนุ่มโฮมกลางเมื่อไรจึงไล่มัดกันกูก็เนาะอันที่คนไปขึ้นมาก็เมื่อไรก็ติดได้มัดฮะบนมัดห้องขวัญกันคือเป็นพ้อนดี10 บาท20 บาทกาน้ำกาไฟครับเอากุศลพ้อนดีเล่นกันไปกันร้อยๆหน่อยไปกันร้อยๆมันได้ฝนโตก็อัมโกฮะ
มันมาเนี่ยก็ถึงเวลาก็มันถึงข่าวทำเป็นเมื่อไหร่ก็เป็นพลาอุปคุตแห่งเหนี่เนาะคุณดีเจ้าเขาก็เอาฝนลงมาบันหูเฮานั่นน่ะนี่เป็นสิริมงคลสาธุเนอเรียนในห้องขอบการตั้งบุญก็ไรฮะตั้งบุญก็ไรฮะเป็นยังการกินการต้าน10 บาท20 บาทเนาะตามเจตนาดูแลพรดีพระยาก็สาตัวอนุโมทนาให้พระผู้สดแห่งแห่งการเต็มผีเต็มทรัพย์เต็มก้นกว่าใดเมื่อเนื้อก็ขึ้นใหญ่ใหม่สูงต้องหมดต้องเสียง1 ปีเขาได้มี1 ปอกเกี่ยวกับปีมายาการร่วมใจบารมีกุศลเฮาตามห้อยครูบาเพิ่นว่าสิวิชัยเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นสร้างไว้ปันเฮาค่อยๆไปก็ได้เนาะมัดมือหับพรหับเราปล่อยมัดมือก่อนว่าให้ตีขึ้นกว่านั่นให้ดูได้ครับมัดมือบ่มก็หับไอ้ลงทานเนาะมันมีลงทานดังนั้นเขาก็หับรถเลยลงทานเมื่อจอนแหมันมาต่างปีต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยก็มาห่มจมมันนี่ก็เป็นวันวิสาขบูชาเป็นพระเกิดพระตรัสรู้และพระนิพพานเนี่ยเนาะมันนี่ก็ดีเดียวกันเนาะค่อยๆเนาะบอกไม่ออกสักตาเขาค่อยๆไปมือเลยมันได้ถึงนี่นอนมันได้ระวังรถก่อนระวังรถหับพรดีสาธุเนาะจักรสตาเขามาเลยว่าเนาะนี่ชาวไหนมัดมือก่อนก็ได้รู้บอกหับพรเนี่ยมัดมือก่อนคือดีกินบ้านเดี๋ยวเขามายากันมาแน่ได้กาดังเดียวเนาะกาได้เลยค่อยๆไปมือเลยมันจนถึงค่ะเลยบอกมันแน่หับลงทานก็ได้ตั้งนานมีลงทานอยู่ครับมัดมือก่อนเขามาถึงมัดมือให้อินให้อันครับเอาพรดี
มันเป็นใดกันกูก็ฮะลอยมันได้พอให้ไปเลยเป็นมัดมือก็มัดมือก่อนเนาะก่อนที่เขาจะถึงข้าวยามันมัดมือก่อนระวังรถนะรถล้นรถกาค่อยๆมือลอยมันถึงถือมันได้การไปได้มัดมือกับมัดมือไงเนาะบ่แม่ประกาศสตาร์มัดมือไว้ขอนินมัดถือว่ามันไม่พอมันมาเยอะเลยมันมาเลยขอมามัดมือให้เจอตู้เจ้ากันผมมัดเกือบของเขากันมัดได้หมดละสองข้างละลอยมันดึงถึงข้าวยามปักไหนมารอหน่อยรอไปได้มัดมือเนาะมัดมือเหรเป็นน้องแต่เขาเดี๋ยวดูไก่ไปที่ข้าย่างเดี๋ยวมาถึงก้าวตั้งนั้นรอมัดมือกำคือเจ้ามันจ้างเขามัดมือกันแล้วมัดคือเป็นสิริมงคลมัดข้างเลยวะมัดในหัวข้างเอาจุดสองข้างอะไรวะอ่อนนะคะต้องห่วงต้องไม่ค่อยต้องห่วงต้องตีเข้าได้แหละต้องห่วงต้องงานเลยช่วยเจอถึงระเบียบแจ้งอันนี้การที่ดีนะอันนี้คือมันแจ้งวันนี้สองฝั่งไหนร้อยถ้าไหวอะฮะกินข้าวนี่300ยังผมว่าเสื้อโมเป็นอย่างที่พวก
ไปแต่ละมือมัดดินจ้างเขากำเนาะจะเมตากาสตาเขาถ้าว่าถึงมาถึงข้าวยำตีจุดที่สีเนี่ยมัดมือเหตุกรรมหัวป้อนดีหือเป็นมังกราเขาหือจ้างเขามัดมือวันเหอินเหออนกว่าใดเมื่อเนื้อหวังไหนข้าวยำตึงนี้ตลอดเวลาเนาะมัดมือเหอินเหออนเอามังกราว่าเขามาถึงที่จุดที่สี่แล้วอันนี้เป็นจุดที่วัดฝายหินระวังรถกาน่ะมันขับไว้น่ะเขาเหลือสติไว้ยินถึงข้าวยามจุดที่สี่วัดฝายหินเนี่ยเนาะเขามาถึงที่จุดที่สี่แล้วแม่ครับห้องทานก็อะไรเนาะห้องทานเขาก็มีอยู่ตั้งนานเนี่ยเป็นห้องทานครับทางห้องทานก๋วยเตี๋ยวใครเชื่อว่าไปได้อันนี้มาก็ฮับห้องทานตั้งนาก่อนใครเจตนาใครลมก็หนุ่มก็น้ำกาไฟ10 บาท20 บาทไว้ที่สู้ข่าวอะไรฮะสู้ระวังรถนะระวังรถสติหรือรถรถยนต์หรือมีสติไว้หรือรถยนต์ก็ขึ้นไว้มัดมือก่อนเนาะใครที่ไปเลยไม่มัดมือไม่มัดมือเหตุกรรมในจิ๋วมันได้ก็ต้องถึงนะเขาเย็นเอาอินนึงเดี๋ยวเนาะเขาเอาผู้สูบน้ำมนต์ค่อยๆไปลอยๆมัดมือก่อนก็ได้แวกมัดมือทับสินทับพรมาได้มัดตั้งงานครับห้องทานเนาะไม่ครับห้องทานก่อนมัดมือเราครับห้องทานมัดมือเอาศีลเอาป้อนก่อนคือเป็นกุศลน้ำมนต์
ค่อยๆร้อยจะนินมัดมือก็มัดพักก่อนเนาะจะให้เราคิดเนี่ยมันปิดนะเปียกน้ำเปียกโอเคเปียกลื่นประกาศเลยลื่นเลยเหรอไม่ดีมั้งเอาตายละขบวนเป็นกี่โมง2 ทุ่มเนี่ยเขาพูดกันหน่อยว่ามันที่เนี่ยธรรมดานะร้อยๆเนาะแล้วก็สตาร์เขาร้อยๆอย่าเป็นเนี่ยเลิกกาก่อนหนาวันนี้ตั้งคนตั้งรถมาพร้อมกันวันนี้ได้ใครไปได้มัดมือก็มัดมือเอาค้อนดีก่อนเนาะมัดมือเอากู้โซ่ก่อนมัดมือเอาศีลเอาค้อนคืออยู่ดีเป็นสู้กานาเมื่อเนอคือเป็นมังกรเสกรรมแต่แล้วคนก็เดินมาเลยเตียนเขาว่าอยู่ในที่ซุ่มขาในเป็นซุ่มที่4เนี่ยเนาะที่เป็นบัดไฟหินเนี่ยเนาะเหมือนจ้างเขาเนี่ยก็ไปมัดมือบันบอกในออกอากาศสถาเขาที่ผ่านซุ่มที่4ว่าตั้งนานจะเป็นซุ่มที่5ที่6เนาะใครว่ามีความการ10 บาท20 บาทตามเจตนาผู้โชว์นี่ก็คือก็ดูกันนั่นเขาได้ว่ามีน้ำขดูน้ำเนี่ยมันมีค่ะเขามี5 บาท10 บาทเนี่ยก็เขาก็ได้ผู้โชว์ค่ะเป็นการนำกาไฟนี่เนาะเดี๋ยวเขามาหนุมาตานเป็นฟ้อนดีเขาระวังรถยนต์ก็ได้รถเครื่องก็ได้ค่อยๆเข้าขึ้นมาลอยโอ้กำลังขึ้นมาเรื่อยๆอย่าไปฮีพระอย่าไปฮีลอยๆติ้งถึงพระมันน่าได้ตีกินรอยสุเทพาน่ะมันยุ่มจำไกเวลาพออ่านถือเนี่ยก็มันถึงพระ
ให้ไปได้มัดมือมัดที่จังสังขาเขาไปมัดมือบันเมลตะกาสตาเขาเนาะอ่อนกันมัดมือไว้ก่อนนี่เป็นมงคลที่เขามาเดินขึ้นดอยได้มัดมือก็ได้ฮะมัดมือคือหับสินหับปอนใครดูการนำกาไฟ10 บาท20 บาทเนี่ยปีกกินยากว่ะบ้าตัวเอาไปคั่วมาค่อยๆเดินเนาะก้นก็ได้มัดมือก็หมุนจ้างสังขาเขาไว้ตอนหับมัดมืออยู่วันอย่างมาเลยจิกลงไปถามยังไม่ได้คนเลยค่อยๆเนาะค่อยๆเริ่มลอยบ่แม่ตะกาเขาดีขึ้นมากอยู่นั่นค่อยๆใบลอยมัดมือก็ได้ฮะมัดมือหับสินหับปอนคือเป็นมังกรมัดมือเอาสินเอาพรก่อนยุติไก่ไข่กินข้าวยามคนดีรถยนต์ก็ค่อยๆขับก็ได้เนาะเยี่ยมบอลคู่นี่บอลคู่ต้องมาเตะอีกไม่ใจเลยมัดมือก่อนเนาะใครไปได้มัดมือหับสินหับปอนมัดมือก่อนมัดมือก่อนตะกาสตาเขามัดมือก่อนนี่ไปได้มัดมือมัดมือตีบูจ้าเขานะสังขายางเขาเขาไปปั้นใบฮับตอนบะแมวเขาสาธุสาธุเปลี่ยนหอมบุกหอมน้ำกาน้ำกาไฟที่เป็นพรดีวันตาเมื่อนามาการนำกาไฟ10 บาท20 บาทเนาะมัดมือก่อนคือฮับเอาวันดีไม่กรอบเป็นตัวง่าผมบอกว่าอยู่นิ่มๆไปต้มดังแต่ระวังรถเครื่องเนาะคนดีคางกลางขยับเข้ามาหน่อยมัดมือถ้าจะเดินเรียนแล้วฝนตกตอนนั้นตอนเด็กท่านนักโลกยินดียินชมตะกาสถาเขาที่อยู่ปีไกลภัยที่ยามนี่น่าจะวันละโลกทำไมก็ขึ้นมาลอยๆหน่อก็ไม่ได้น้ำหนาให้
ระวังรถยนต์ระวังรถยนต์อะไรนะครับเอาไว้เหรอใช่ครับไปเท่าไหร่เฮ้ยรองเท้าประเด็นนี้ระวังรถยนต์เราทำหน้าที่ของเราดีกว่ามาเลยนะไปเป็นมัดมือเบอร์รถนี้ก่อนเนาะสายสินปันนะปันเจ้าสาวมันมัดนะมันเป็นมัดเป็นนะมาตีภายทีมไปเล่นมัดมือมาตีสังขายางเขาว่าไรครับอย่างนี้น่ะครับกูจะยืนอันนี้เดินโอ้นี่นะเอากระติกลงเจอแล้วนะเอากระติกลงเอาเลยปกเลยมัดมือเหตุกรรมเนาะมัดมือเหตุกรรมมีสังขายางเขาไปมัดมือบันบอกไม่ออกเปลี่ยนเดินทางไกลที่ขึ้นมาในซุ่มหมู่ขามจุดที่4นี่อันนั้นที่นั่นเป็นจุดวัดฝ่ายหินบอกมัดมือยาวเดี๋ยววันนี้ต้องทานแจกคือตั้งนาดูที่หมอกพระก็ได้ฮะหมอกนั่นเอาไว้ที่พระก็ได้เดี๋ยวนี้แล้วก็ชุดต้องเอาให้ไผ่แห้งมันใส่ในสเปรย์ก็ได้ฮะให้ลอยหมอกไว้ที่นาพระก็ได้ฮะเดี๋ยวนี้อยู่ในสปีดก็ได้ฮะวางในสปีดเนี่ยอยู่ในสปีดก็ได้อยู่ในกุศลหน้าหมอนให้รอดเพลรอดลานก็ใหญ่กว่าอะไรก็ขึ้นใหญ่ไม่สูงการงานของเขารุ่งเรืองโรคใครก็อย่ามาเบียดเบียนเอาใส่นั่นนะก็ป้องบอกว่าใส่นั่นนะใส่นั่นนะใส่นั่นนะใส่นั่นใส่เนี่ยเอาไปมาเส้นนั้นแล้ว
ระวังโลดวะระวังโลดวะใส่ในสปีดก็ได้ใส่ในสปีดค่อยๆไปเรื่อยๆระวังรถแล้วกาเนาะตั้งทางนั่นรถมันลงมาไว้น่ะใครดูการนำกาไฟก็มีฮะบุจ้างเขาสังขาเขาไปตอนเท่าไปอะไรมัดมือเนาะหับเอามัดหับสินหับออนมัดมือก่อนใส่ในสปีดก็ได้ไปนั่ง10 บาท20 บาทไม่ดีแล้วมาโดนแน่ๆเลยอะไรเป็นอะไรไม่ดีหลาย37ก็ตนากู้สู่เขาหน่อย10 บาท20 บาทคือเป็นการนำกาไฟที่เขามาหนุนมัดดานเดี๋ยวคุณจังเขาจะได้มัดมือบันอย่าไปหิวค่ะเขาค่อยๆไปมือละร้อยมัดมือก่อนใส่ในบาทก็ได้มัดไปนะมัดคือรัวเนี่ยมัดคือรัวเนี่ยงานรัวนี่ใครมัดแล้วมัดไปเนี่ยมัดบรรลุมัดบรรลุเนี่ยมาพูดก่อนเนาะมีน้องไตเขาตีลูกดีใจไปดีขยามดีมาถึงข้าวยามได้มาตีบุญจ้างสังขาเขาดีไปเป็นไม่ออกเขากา10 บาท20 บาท5 บาทว่าได้เนาะตามเจตนาคือเป็นการน้ำกาไฟ
มันยังเปิดแจ้งไรเอาไปนั่งเอากู้โซวานะเนี่ยกู้โซหน้าหมูนะ10 บาท20 บาทเป็นการนำกาไฟมันอุมาตานเอาท่านปารมีศิลปารมีวิริยะปารมีเดี๋ยวเขาเดินตามขึ้นมาในเป็นกู้โซใหญ่เตวะก็ปวานเหมือนในก็เป็นแห่งกี่ชั่วโมงมันก็จิตเป็นวันเดินมนวัน15 คำ7 โมงกะตั้งนานั่นเดี๋ยวแฮมกี่ชั่วโมงเขาก็จะได้ตั้งบุญตักบาตรตอนเจ้าเย็นเอาก็จำดีถึงลงทานก็มีไว้ตอนเฮาตถาศรัทธาเนาะลงทานก็มีไว้ระวังรถยนต์ระวังรถยนต์รถเครื่องรถยนต์nên còn má tôi rồi hả chậm chỉ thử họ đủ đây yên áo cà phê treo không? Cà phê treo không?บอกเขาcà phê treo không thôi. Vậy á. Vậy á. Ăn gì mà đeo? Bác lại chào bác còn không? Treo gì mà? Thao bố. Bố bạc. Chết,เอาวางไปมัดมาเลยมาเลย
เราไปเราลงไปกันเราลงเยอะเฮ้ยเอากาแฟให้ ระวังรถเนอะเอาด้ามมาด้ามมัดมือก่อนเนาะมัดมือก่อนหับสินหับพรมัดมือก่อนมีจ้างสังขาเขาเจมาถึงนั่นคือมัดมือฟันดีกว่าไรไปไหนเมื่อเนอเนาะเขามาหับมวนดีมัดมือนี่เป็นสิริมงคลเขาให้เป็นการนำกาไฟก็ได้10 บาท20 บาทลงทานเขาวันนี้เนาะไปแบกข้าวกล่องกะเพรากะเพราไข่ดาวดังนานกว่านี้ลงแจกมัดมือก่อนเนาะเอามาถึงแล้วเจ๊มัดมือก่อนได้หับเอากุศลน้ำมนต์ปีน้องกันมัดมือก่อนหับก่อนเอามาถึงขายามามัดมือว่าคนตั้งเป็นการนำกาไฟ10 บาท20 บาทสาธุมนอนุโมทนากุศลใหญ่ๆว่าผู้เป็นผู้สังสัตว์กลผู้ใดมาห่มกลมกุศลเขาเดี๋ยวเขามาหนุ่มห่มต้านกันให้ให้ได้เพ่งกันไทยไปแล้วมัดมือเนาะบุญจ้างสังขาเขาไปหับตอนมัดมือตะกาสตาเขามัดมือให้ผมคนต้าน5 บาท10 บาท
ใส่ในสปีดนั่นก็ได้ฮะ5 บาท 10 บาทตามเจตนากู้สู่เฮามัดมือก่อนหอมดูหอมตาลจะเป็นการนำกาไฟหมุดจ้างเขาก็ไปครับส่วนพ่อแม่ดีอยู่ปีไก่ไปที่สายามมานั่นก็เป็นวันนี้นี่ก็เป็นวันสำคัญเดี๋ยวอะไรไปหนตั้งขึ้นดอยสุเทพนั่นได้ใจข้าวยามหุ่นไหนนี้เห็นกี่โมงก็ติดเป็นวันวิสาขบูชาวันศีลวันหลวงวันห้ามเป็นวันมังกรเจ้ามาเนี่ยก็เฮาเมื่อถึงบุญลงมาเนี่ยก็ได้มัดตุ้งซ้อมสั่งขายยาให้เขาไปตุ้งซ้อมมามี800 ป้าเนี่ยเนาะดีได้ครับตั้งใจดีร้านครูบาดีร้านจอดลอยทุกเช้านั่นในก็บอกว่าตั้งใจสั่งแล้วสั่งทานเขาก็ทั้งหมดก็เป็น800 ป้าเนี่ยเขาก็ได้รับผู้สูงใหญ่นางเมื่อนั้นได้ไปเมื่อร้อยเนาะเดี๋ยวก็ถึงแล้วอะตั้งนะไปเมื่อร้อยใครเอาหนูคอมตาน10 บาท 20 บาทเป็นการนำกาไฟใส่ไว้ในสปีดก็ได้ฮะมีลาก็ฮะบาท 2 บาทก็เป็นกู้สู่ใหญ่นะฮะแดกในบาทก็ได้ฮะไม่ออกแดกในบาทเหรอคนกลางจองอ๋อกลางจองเขาคนกลางจองราคาสถาได้แบบไรมัดมือก็มัดดีมันจ้างอ่ะเนี่ยรถยนต์ก็ตั้งงานเหมือนจ้างเขามีตั้งไงเป็นช่วงที่4เป็นวัดฝ่ายหินเนี่ยเนาะเจียนเขาอยู่ในเป็นวัดฝ่ายหินคอยลอยๆเนาะลอยๆไข่ของหนูคนตาล10 บาท 20 บาทเลยเนาะเป็นการนำกาไฟใส่ในสปีดได้ไม่ออกเลยสาไม่มั่วไม่กันหนาให้ฮักกู้เสือพรดีถึงเป็นการกว่าไรไปไหนนี่ก็ให้รอดให้รอดลานเป็นพรดี
สาธุสาธุเดี๋ยวครับองค์อยู่โฮมตานที่จะเป็นการนำกาไฟมีวัดไฟหินเลยสาธุสาธุที่โฮมดูโฮมตานเป็นการนำกาไฟมัดมือเพื่อเป็นวันดีหลอกวันนี้ก็ใส่ในผ้านั่นก็แล้วนี่นี่เป็นวันดีไปมัดมือก็ได้ฮะสกัดการเขาตอนวันนี้ห้องหนึ่งห้องตานเป็นการนำกาไฟมัดมือเอาโจเอาใจที่เข้ามาถึงจุดที่สี่ห้องเป็นอะไรรถกันรถอีกหนึ่งรถยนต์ตั้งหลังนึงรถกันอีกหนึ่งเนาะรถกันรถยนต์สาธุสาธุเรียนห้องอยู่การนั่งกาไฟเหมือนนี่ก็เป็นวันดีวันมังกรามาเขาเจ้าเฮินสกาสถาเอาเหมือนนี่ก็เป็นวันดีแต่ว่าตาเตะเขาดีขึ้นกว่านั้นยิงยาวก็ได้ถึงง่ายๆเนาะเขาก็อยู่เลยไปกับร้อยไม่ชี้นัวละไม่ชี้นะมัดมือทั้งหลายมัดมือกันอยู่ดีกินทั้งบัดทั้งเมืองรถกันรถยนต์กันเนาะรถยนต์เขาค่อยๆไปเรื่อยๆฮะระวังรถยนต์ไปเลยมัดมือสังขารระยะเขาก่อนมัดมือไว้เอาโจเอาใจ
อยู่ในสานุมุตนาให้ครอบผู้โสพรดีถึงเป็นการเป็นผิดเป็นทรัพย์เป็นก้นใส่ในสปิดแล้วไม่ออกใส่สปิดใส่ในสปิดได้ค่อยๆหน่อค่อยๆมือขึ้นกันลอยหมักมือใส่ในสปิดก็ได้ไม่ออกใส่ในสปิดไว้น้องบอกเขาสายสีไม้ให้ทั้งมันโป๊ะบอกว่าเขาช่วยสายสีให้ทั้งมันโป๊ะสายสีสีมดสีมดเอาวะต้องเขามาเห็นอยู่ลอยหน่อลอยใส่ในสปิดก็ได้เหมือนนั้นใส่ในสปิดนั่นนะวุ้นกู้สวนนะใส่ในสปิดท้องค่อยๆหน่อใส่ในสปีดนั่นนะเอาวุ้นกู้สวนวุ้นกู้สวนน้ำหมุนน้องเอ๋วตั้งนะเลยมัดมือวันเมตากาซาฟาเข้ามาถึงขายามปีจุดที่สี่เป็นซุ้มวัดฝ่ายหินนี่เนาะที่เขาอยู่ในเป็นซุ้มวัดเป็นจุดที่สี่เตียนเมื่อเขาหันหนูก็เป็นพระลาอาชากรไรพันเปียวนี่เนาะเป็นวัดพระลาหินเนี่ยอันเตียนวางเนี่ยเตียนอันนี้เป็นพระลาหินนี่เนาะเอาลงทานลงทานเอาดังหมดนี่เด้อตามหมดนี่ห้ามไปเนอะตามหมดนี่ห้ามไปมัดจกมัดใจตามเจตนากุศลเนาะ5 บาท 10 บาทเนาะห้มอยู่ห้มตั้งเป็นการน้ำกาไฟระวังรถยนต์อีกนิดเนาะเวลาเตยตั้งคางก็มีรถยนต์ลอยหน่อยลอย
สาธุสาธุดีเฮาอยู่โฮมตานติดเป็นการนำเกาไฟดีเฮามามื้อนี้มาคืนหลายสุเทพพึงพรดีตามที่ห้อยของบักเก่าผู้ว่าสิวิสัยได้เป็นเฮ็ดไว้เฮาก็ลืมเนาะเฮาเพราะว่าเฮามาสร้างบุญกุศลบารมีอันดีงามที่เฮาได้เฮ็ดไว้ก็ตามมื้อหน้ามาเฮาคุณพรเฮาการก้าวขายคือมันมี5 บาท 10 บาทตามเจตนาใช้มือสักนิดเจตนา5 บาท 10 บาทคือเป็นการนำกาไฟดีเข้ามาผมอยู่ผมต้านวันนี้ใส่ในบาทได้ใส่ในบาทไหวไหมอาจารย์ยังไม่ตายใจเย็นทำไปทุกคนนี้เลยตุ๊กกันคือเจ้าตัวเจ้าไปยังไงเงินได้มั้งเขาว่าตีสามยังไปไหนเลยตีทางยังเทคโนนี่เดี๋ยวไปเอากับคัมภีร์แล้วก็ของโคม3 แถวข้างล่างเอาอะไรไปเอารถมอไซค์ไปได้ไหมหรือจะให้พี่ไปแล้วแต่นี่ขนาดไปกับพี่นะไปเลยมัดมือเนาะมัดดีบุญจ้างสังขาเขาเนาะไปเลยมัดมือเด้อมัดมือหีอินพวกหมู่คนตานการนำกาไฟ10 บาท20 บาท5 บาทก็ได้ฮะตามเจตนาที่เฮาเคยอยู่เคยตานมัดมือหีอินหนึ่งเนาะคือเป็นพ้องดีเฮาเดี๋ยวเฮามาอยู่มัดตานมันได้ใจเย็นโอ้ยแล้วตีสมาธิก็มาเดินเข้าพวังใครโฮมหรือคนตานเนาะบนแมนตากาสาขาขาวตีลูกเกิดเกิดไปวิธีการย่างขึ้นมาถึงไหนนี่อันนี้เป็นจุดเป็นจุดที่4เนาะเป็นวัดฝ่ายหินเนาะใครโฮมหรือคนตานเป็นการนั่งกาไฟใครมัดมือเนี่ยก็ดีสังขารย่างเขาไปตอนห้ามอยู่ครับมัดมือเอาก้อนเอาไส้นั้นคือเป็นสิริมงคลมังกรลาคือเราเพื่อรับลานน้ำมันดังเสียงนี่เนาะเดี๋ยวเข้ามาหรือมาตันมาไปมาสร้างบารมีกู้โซเดี๋ยวเข้าขึ้นมาให้มันมีพรอยู่ได้แต่ต่อเดี๋ยวตีมาโฮมกันให้ร่วมใจวันที่ว่าโฮมย่องกันให้สร้างบารมีมาถึงแล้วก็มันมีใครใบขึ้นมาใบหาที่ว่าที่มาญากันที่ไหนเมื่อมี1 ปี 1 ปอกเนาะที่เฮาว่าญากันไปขึ้นดอยสุเทพนี่
ก็บอกว่ากู้สัวเขามันถึงมาเลยไปเดี๋ยวหามันจะมีระวังรถยนต์นะรถยนต์ที่รถกาขึ้นลงนั่นเขาหลุดไรสตี้ไว้ฮะกระโปรงเป็นบล็อกให้หันดีกลางคืนเขาหลุดไรมิสตี้ไว้ใครคนอยู่คนด้าน10 บาท20 บาทไม่เปิดแล้วเขาเปิดได้นะแล้วมีปลั๊กเอาไปช่วยมัดนะนะถ้ามันมดนี่ทำมดมันก็ไปมัดไปช่วยแล้วนะง่ายดีนั่นนะเอาสรุปไปนี่นะสรุปง่ายดีแค่นั้นครับดีครับใครให้ผมด้านหน่อย10 บาท20 บาทหรือหนึ่งเกินการนำกาไฟตามเจตนากู้สัวในพ้นดีเนาะเมื่อไหร่เป็นมังกรเสเตบวะก้นดีไปก็สตีอีกนึงเนาะรถยนต์รถกลางขึ้นลงเขาหรือได้สติไว้เพราะว่ากลางคืนเนี่ยรถกลางมันบล็อกให้หันยาวไปผมว่าเป็นยาวครับก็ยาวครับมาตั้งนานแล้วก็ได้ฮะตึกวางอยู่เนาะมัดมือเอาสินเอาพรมีโจกมีชัยเดี๋ยวมาถึงกึ่งทางมัดมืออยู่ได้กินบ้านกว่าไรเมื่อเนื้อคือเราเพชรเราลานสิ่งที่มันให้มีเราอย่ามาจำตัวน้ำทิ้งให้ผมอยู่ผมตามเจตนา10 บาท20 บาท
เป็นมังกรตามเสนอ5 บาท 10 บาทมาว่ากันเป็นการนั่งกาไฟระวังรถกาอีกนึงเนาะเวลาไประวังรถกาอีกนึงเอามุมมดนะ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 มุมมดเมื่อไรก็ย่างมันนะก่อนร้อยครับก่อนร้อยครับสตีรถเครื่องอินนึงเนาะสตีรถเครื่องอินนึงไปเลยผมอยู่คนต้านเนาะ10 บาท20 บาทใครมัดมือก็ได้ฮะที่สังขายางให้เขาไปตอนห้าบอเมตออกเขาเนาะใครมัดมือเนี่ยก็ได้ฮะมัดมือหับสินหับปอนที่เขามัดถึงที่จุดที่สีในวัดฝ่ายหินสตีรถยนต์นิดนึงเนาะคือเป็นมังกรคือไวพอนดีมันลอยๆเนาะขึ้นมันลอยไปมันมัดมือครับมัดในบุญจ้างก็ได้ฮะมัดมือก่อนnào buồnจ้างมาเย็นเนาะใจหูกับมัดผมมัดใจหูกับมัดผมมัดก่อนใจกับมัดผมมัดก่อนยิ่งกังจ้องมันไปได้มัดมือครับบนแม่ตากาสตาเขาก็ได้ใครมัดมือก็ตีสู้ขาวหน้าที่บุญจ้างสังขาเขาไปตอน5 ไปอยู่ให้ดูการนั่งกาไฟ5 บาท 10 บาทเนี่ยเนาะตามเจตนาเด็กๆนำว่าเขามีใจหือเขาก็ดูกันนั่นหือเป็นพ่อนดีเขาเดี๋ยวมาถึงจุดที่4นี่เป็นจุดเป็นจุดของวัดฝ่ายหินเตียนอยู่หันแล้วก็เป็นพลาหินอาซาก็ได้พันเดียวเลยเนาะเดียนพลาเดียนตะกาสถาเขาหันนั่นเดียนพลาหินจะเจอว่าถ้าฝนตัวหนักกว่านี้ถ้าฝนมันตกมันมา
เขาคืนยำคืนโบลินก็อีกกันคืนหน่อยการเจตนาเนาะ5 บาท10 บาทใครดูใครต้านคือเป็นว่าคนหนีเฮามัดมือก่อนเนาะมาถึงข้าวยาวเอามาคือจังสังขายางเขามัดมือบันก่อนคือเป็นพ่อนดีเฮาเปลี่ยนเฮามาสร้างปารมีกุศลตามหิ้งห้อยของครูบาศรีวิชัยเนาะเปลี่ยนเป็นในสร้างในเฮ็ดไว้เปลี่ยนเฮาเลยเดินขึ้นดอยสุเทพให้เป็นปารมีเท่ๆว่าแฮมกี่ชั่วโมงก็จำที่ถึงเนี่ยเนาะวันเดินวันผ้าเดิน7 โมงเนี่ยเนาะตั้งนามานั่นดิถึงห้าบดถึงห้าตั้งไหนมาก็จะมีสังขายาให้เขา800 ป้าเนี่ยเนาะตีไปครับบ่แม่ออกเขาเนี่ยเนาะไปตู้ซองตีลานจอดนั่นเนาะลานจอดลอยสุเทพนะระวังรถยนต์ค่ะเคยให้หมู10 บาท20 บาทเนาะตามเจตนาเขานี่ก็บาท2 บาทก็ไรฮะในกู้สูได้เป็นกันหมดฮะสตีรถยนต์รถพยาบาลบดิหินสตีรถยนต์รถยนต์กี่ขึ้นมานั่นสตีคืออยู่ตั้งค้างไว้อยู่เนาะช่วงนี้รถยนต์เริ่มขึ้นเนาะระวังรถยนต์ระวังอยู่ดีระวังมือสติไว้ดีพาได้ไปมัดมือก็มัดเนาะช่างขาเขาใบมัดมือบันก็ไม่ออกตะกาศท่าเขาคือฮับพรฮับคือเป็นสินพรคือมือบังกะลาเดี๋ยวเข้ามาผมต้านผมใจกันสร้างปรมีคุณดอยสุเทพได้
แล้วอ่ะวันนี้ภายใครมัดมือหน่อยเนาะตีสังขารยานเขาหรือใครมัดมือก็ได้ถ้ามาถือข้าวยาวเลยเป็นจุดที่สีหรือก็เป็นมัดไฟยิ้มหน่อยเนาะจ้างเขาก็ไปตอนมัดมือวันก็ออกไม่ออกตากาสถาเขาดีใจไว้ดีใจยามดีเข้ามายามถึงในกลางซึ่งที่เป็นลงทานก็มีเนี่ยเนาะมัดมือมีเอาจบเอาใจมีเป็นมังคลาเพราะใครดูการนำกาไฟตามเจตนา5 บาท10 บาทเนี่ยเนาะมีสร้างบารมีกุศลตามห้อยครูบาศรีวิชัยที่ได้เป็นสร้างไว้ปันมีเป็นศีลาหายโยงมีทานบารมีเมตตาบารมีเนาะมีกุศลเขาในมีเหมือนว่าเขาเลยสร้างมานั้นหนึ่งเขากุศลให้ก็หนึ่งมันดีเหมือนเขาเหมือนเขาฝากธนาคารให้เขาได้สะสมกันอีกเนี่ยเนาะบอกถึงขยามันกุศลให้กับตั้งนาหนึ่งก็ตีทอกตีแมทบันเฮาตีแรกมันก็เงินก็จะได้คืนใหญ่กว่าทั้งหลายก็คืนใหญ่มันมีตัวค่าขันใจเนี่ยเนาะเพราะว่าก็เป็นนั่นแหละเฮาเลยสร้างกว่าตอนที่เมื่อเฮาเหมือนที่สร้างการละลอยน้ำเกว่าตามเจตนามัดสินมัดมือบรรตากาสถาเขาห้องอยู่ห้องตานจะเป็นการนำกาไฟ5 บาท10 บาท20 บาทว่าได้ตามเจตนาเอานี่ก็หือเขาก็ดูตามเจตนาเขานั้นมันฟันใหญ่ๆลงถ้ามีบารมีให้แต่ตัวมันทุกข์ยากกันได้มันมีขากุศลเอาถ้าเฮ็ดไว้จ้องวันเมื่อปานไหลก็มันทุกข์ยากกันเนี่ยเนาะก็บนนั่นแหละมึงบอกตากาสถาเขาเลยสร้างห่มมา1 ปีมี1 บอกนี่เนาะที่เขาสร้างบารมีได้กว่าทั้งหลายคือเป็นเมตตาเจ้านายเมตตาคุณผีนั่งผีคือเป็นเมตตาคือเขาการกล้าการขายคือเขาอยู่ไว้พ้นดีเพราะว่านั้นครูบาวุฒิว่าอะไรเรื่องของครูบาวุฒิว่าคนเขาในเหนื่อยสร้างไว้สินถิ่นหายืมก็ห้องได้สร้างไว้เขาก็ติดกวางอะไรก็ทุกข้าขันใจจากนั้นเขาเลยสร้างไว้น้ำเนี่ยเนาะเมื่อว่าภัยอะไรแบบนี้เนี่ยก็มามัดมือตีสังขารยาหันเขามีครับเอาสินเอาป้อนเนี่ยเนาะมัดมือเอาสินเอาบอลใครดูการนำกาไฟก็5 บาท10 บาทตามเจตนาเนาะใครดูใครตานกลับมาแล้ว
สาธุสาธุตีหมอยู่หมตั้งหมสร้างบารมีจอมกันในข้าวยามบนไนคำไนเห็นรถเขาขึ้นเรื่อยสร้างไว้มือเขาดึงหนึ่งดึงกำเลยเนาะบอกเก๋ว่าอันนั้นก็สร้างแล้วเขาสร้างเมื่อตอนไหนหนูบารมีเขาเนี่ยตั้งนานเนี่ยอีกถกดิแมทบันเขาไปไล่มัดมือฮะมัดมือตีสังขารยาหันก่อนเนาะไปไล่มัดมือมัดมือก่อน5 บาท10 บาทฮะเป็นยังตามเจตนากู้สู่เขามัดมือเอาพอนเอาไส้ฮะที่เป็นมังกรเขามาถึงเขายังดีเป็นซึ่งที่4เป็นจุดของวัดฝ่ายหญิงเอามาถึงจุดที่4แล้วมาตั้งนานได้ก็ได้ครับตั้งนานได้ก็ว่างครับมาตั้งนานได้ก็ได้ตั้งนานได้ตั้งนาบุญจ้างเขาว่างครับตั้งนาสาธุสาธุวนกินวนตานวิไลพรดีให้โอกาสเมื่อแล้วการกล้าการขายมีมักมีขึ้นใหญ่ไม่สูงการกูก็สติรถเนาะรถยนต์รถกาสติไว้มาตั้งนานอะไรก็ได้ฮะบอกไม่ออกตั้งนานอะไรก็ตั้งอยู่วุ้นจ้างเขาไว้ครับตอนอยู่ตั้งนานอะไรก็ขึ้นกี่โมงฮะรถเขาขึ้นถึงกี่โมงเรื่อยโอ้ล่ะไปถึงเขาบินทบาทเลยนะรถขึ้นนะเรื่อยๆแต่มันจะมีรถแค่ลอยๆหน่อยลอยๆไม่ออกบอกลอยๆดีเลยในม้วนม้วนกันม้วนฮะม้วนได้ เ
ไปได้มัดมือเนาะมัดมือเอาสินเอาป้อนเนาะไปได้มัดมือฮะมัดมือก่อนเอาสินเอาป้อนก่อนไปได้มัดมือแห่ตีบุญจังสังขายาให้เขามัดมือก่อนเอามาถึงเอาป้อนเอาไส้มันก่อนมัดมือเอาป้อนเอาไส้มันก่อนตีเข้ามาถึงในเป็นจุดที่สี่วัดฝ่ายหินเนี่ยเนาะนี่เป็นคืนวิทยุเป็นของธรรมะละลอยขามันเป็นใดกนกูก็ฮะดินใดกันกูก็วันนี้ใดกันกูก็5 บาท10 บาทตามเจตนากุศลเฮาใครดูใครตานให้ปองมันให้ก็เป็นมังกรเฮาสุดต้องเอากว่าใดไปไหนมีหลอดให้หลอดลานคือการงานคือขึ้นใหญ่ไม่สูงการกล้าขันขายคือลุงเรื่องคือพ้นดีสร้างบารมีไว้ในผู้โสไว้ในเวทมัดมือก่อนเนาะมัดถึงมัดมือเอาก้อนเอาไส้ก่อนมัดมือเอาให้เป็นมังกรเดี๋ยวเขาตีคือกับตั้งนานนั่นเขาดูได้มัดมือเอาก้อนเอาไส้ก่อนให้เป็นมังกรหอมดูหอมตาลมัดมือใครหอมดูหอมเนื้อกระนั่งกาไฟ5 บาท10 บาทเลยเนาะที่สังขายาหันเขาไว้ตอนทับปอมแมวยังไม่หมดค่ะอาจารย์เดี๋ยวรอลงเป็นล็อกค่ะมัดมือก่อนเนาะไอ้ที่ไปได้มัดมือนั่นมัดมือก่อนเอาก้อนเอาไส้ก่อนตั้งนาก็ได้ฮะตั้งนาตั้งอยู่ตั้งนามาตั้งนาตั้งนาพองเนาะมาตั้งนาพองก็ได้อยู่ดีเลยไม่สุกกว่าอะไรเมื่อเนอะตั้งนาการใหญ่ขึ้นไม่สูงการกูก็โอเคหอมดูหอมตาลเป็นการนำกาไฟตามเจตนากู้สู่เฮาที่เอาอะไรป้องเมื่อไหร่ที่เฮาสั่งกู้สู่บารมีอะไรเพี้ยนกัน
ตั้งนาก็ได้ครับตั้งนามัดปั่นก็ได้ตั้งนาดีหมุนจ้างเขามัดปั่นก็ได้มาตั้งนาอย่าไปหิมกันเมื่อไหร่ได้กูก็ฮะอนุโมสาธุสาธุปีหมหมู่หมตานเป็นการน้ำกาไฟมาแน่บินมันฮ้อนดีให้กู้โสหน้าหมุนภายไปได้มัดมือพ่อแม่ตากาศรัทธาใครมัดมือเนี่ยก็ได้ฮะตีสังขายานเขาใบตอนหักว่าออกไม่ออกมัดมือกว่าคือเอาโชคเอาใจเราพรดีกว่าอะไรขึ้นใหญ่ใหม่สูงการกูก็กูกินหับพรใครดูใครต้านตามเจตนา5 บาท10 บาทไปไล่มัดมือเนาะมัดมือดีสังขายานเขาเอาตามกุศลเจตนาหมู่หมตาน5 บาท10 บาทก็ได้มันได้เป็นวันพรดีตีพี่น้องเขาเดี๋ยวมาหูกันมาตั้งนาก็ได้ฮะตั้งนาเนี่ยก็ตั้งอยู่5 บาท10 บาทตามเจตนาของหมู่ของตันสาธุอนุโมทนาให้พรหรือเป็นการมาตั้งนานะครับเขาตั้งนาตั้งอยู่เนาะมาตั้งนาก็แล้วบัดนี้นี่เป็นพรดีมาในเฮาหงจงรำมีจ้องกันดีเฮาเดินลอยขึ้นลอยสุดเทพเป็นประดับมีช่างกุศลไว้จ้องกันเหมือนในเป็นวันดีวันหงวันหาม
สาธุสาธุบุญกุศลเฮาในทอกไอแม่เมื่อนั้นมาหลายตีหลายตั้งต่างบ้านต่างเมืองมาปังบอยเตียนขึ้นลอยสุเทพเมื่อนั้นđã chín bố rồi bố đâu nè đóng quân rồi rồi các bạn mìnhเอามาสองคนนะสองคนนะให้หมุนพร้อมกันเนาะใครเป็นการนำกาแฟ5 บาท 10 บาทวันจังสังขารเขาที่ให้มัดมือปันเป็นพรสิริมงคลมันตาเมื่อนามาขึ้นใหญ่ไม่สูงการทอดดีอย่างก็เขาเลยสร้างกุศลไปเลยมัดมือก็ตั้งสุ่มขานเนาะดูบุญเจ้าเขาอยู่ในใบฮับตอนมัดมือพรเอาไส้เงินก่อนฮับดีขึ้นกว่านั่นหมดแล้วนี่นะ5 บาท 10 บาทเนาะตามเจตนาเอาใครดูใครตานเป็นการนำกาแฟเมื่อนั้นก็เป็นบรรพนดีดีเข้ามาสร้างบุญสร้างกุศลเปลี่ยนในไปขึ้นดอยสุเทพในต่อที่นี้บ่มใจมันสำคัญให้ได้มาญากันก็เพราะว่ามันน่าเป็นวันสำคัญนะเลยเป็นตัวกับวันเป็นวันของวันวิสาขบูชาบุญประสูติตรัสรู้และก็นิพพานเนาะมันน่าก็เป็นวันมังกรใหญ่ๆหลวงเพราะวันตาวันนามันจะเป็นจำเข้าวาสาจะเป็นวันอาสาขบูชาทำเป็นวันของพระจำศีลภาวนาตาตั้ง3 เดือนอะไรกว้างไหนเนี่ยจะได้อยู่ที่จ้องตาเขายาม3 เดือนพระก็ดีขึ้นเนื้อตลาดธรรมะเมตตาบรรคุณพีนั่งพีเขาเลยคุณเนื้อพระเนื้อฟ้าวันตา3 เดือนอะไรไปได้นัดมือก็ใส่ในป้านั่นก็ได้ผู้สูงใหญ่เจ๊บวาเนาะมันได้มีน้องไปเขาต่างวันต่างเมืองมันได้มาห่มจุงวันดีตั้งรอยสุเทพฝนตกก็
มโกแดดห้อนกลมโกเหมือนในขยับดังนั้นไปเลยมัดมือมัดมือเอาก้อนเอาไส้ก่อนหน่อมัดมือไปเลยมัดมือซุ่มอยู่ขามไว้ตอนหักตะกะสะท้าเขาเนาะไปเลยมัดมือตั้งนาวางเนาะขยับมาตั้งนาอะไรฮะไปเลยมัดมือตั้งนาก็ตั้งอยู่ให้คนดูการน้ำกาแฟอะไรฮะ5 บาท 10 บาทตามเจตนามีมัดมือมีสังขารเขามัดมือหวานมีอยู่เลยพร้อมดีกุศลน้ำมนต์สาธุสาธุหน่อยบุกโสน้ำร้อนให้ว่าปัดเพ่งกันเป็นผีจิมซักคุณปนหน่อยตอนนี้กุโสห้องตานที่เป็นการนำต่อไฟบทดีดีมาสั่งกุโสปรามีก็ดีมาแน่ก็พอนดีจะเจอบอกว่าดีพี่น้องของเขาในมุติไก่บดิพยายามตั้งใจมากไปกินเลยสุดเทียนให้เนี่ยเรื่องก่อนจะว่าต่อตรงนี้เนาะไปเลยมัดมือฮาเนาะเจนดีสู้ดูขามเนาะไปเลยมัดมือเจนสีสู้ดูขามเขาตามเจตนา5 บาท 10 บาทหมดแล้วหมดไม่มีแล้วเอาละตอนนี้กำลังมาเรื่อยๆยังให้ทิ้งลงบอกทิ้งลงไว้ข้างไปแล้วมันมือเนาะตะกาสตาเขาดีดุกดี
ตึงดอยขึ้นมานั้นมัดมือเหอีกหนึ่งอ่อนเอาข้าวยามันอีกอ่อนหุ่นพรมันให้เป็นกุศลน้ำมนต์กุศลน้ำมนต์5 บาท 10 บาทเป็นการน้ำกาไฟเนี่ยเนาะก็เป็นนั่นแหละเขาดูในความอยู่ความต้านก็เป็นวันสำคัญทางชื่อว่าใครมัดมือเนี่ยก็ไรฮะดีสังขารย่างเขาไปตอนเท่าก็แม่ออกสังขารเขาเมื่อไงก็เป็นวันดีวันหงวันห้ามมันทอดมันแม่ที่เขาภูมิใจกันไปขึ้นลอยสุดเทียงไงพอนดีเต้ๆว่าบอกให้ขึ้นมาเร็วๆแล้วสาธุสาธุอนุโมทนาหอมดูหอมตานหอมฟองลองเมื่อไงวันทอกมันแมสเนี่ยเนาะนี่ไปติดหมดเอาขึ้นมาหน่อยเดียวครับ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 เอาไปเยอะเลยทีเนี่ยเดียวครับบอกว่าเอานมมาสักกล่องได้เอานมกล่องนึงให้ครับลอยๆเนาะเป็นลอยๆขึ้นลอยๆอย่าไปฮีบเป็นลงการนั่งกาไฟ5 บาท 10 บาทตามเจตนาใครดูใครลองก็เพราะนั้นก็เป็นเหมือนเฮาเหมือนเฮาว่าทำละอันนี้สงนี่เนาะเป็นการนั่งกาไฟวุ้นกินวุ้นการเท่ากับตั้งป้ายนาเหมือนเท่าสะสมเป็นธนาคารออมสินนี่เนาะกู้ส่วนเท่ากับเหมือนนั้นเนี่ยว่าเขาสะสมร้อยๆกับร้อยๆถึงข้าวยามามันก็มันทอดบันเท่าขึ้นนี่มันหวังไหลหาไหลหวังไหลมันก็จะมาหาเท่าขึ้นอยู่วันไหนวันนี้นี่เนาะพอเป็นวันนั้นแหละเขาหรือได้หิบสร้างกู้ส่วนไว้น้ำจัดในนี่พอถึงข้าวยามาตุกข้าหันใจเนี่ยกูสวนเนี่ยปีได้มาทอมาแม่ปันเขาขึ้นตั้งหลังเนี่ยเนาะเปลี่ยนเรื่องเข้าไปเยี่ยมมาท้ายไปเยี่ยมกันป่ะสาธุหอมกินหอมลางหอมปองลองมันนี่เป็นมันหนีมันมาดมันทอกมัดมือหินมือนี่เนาะมัดมือคอนดีที่สังขารเขามัดมือวันหินมือมีได้คอนดีกว่าได้เว้นไปได้มัดมือก็มัดมือมัดมือเห็นเนาะที่สังขารย่างเขาไปต้อนรับบ่แม่ตากาสตาเขาเอาชิ้นเอาป้อนมัดมืออยู่ได้กินหวานกว่าตายเมื่อนะหลอดเพลหลอดลานดีมากผมลงป้องมาได้มันทยอยขึ้นมามันไม่ใช่มาทีเดียวมันทยอยขึ้นมาใครไปได้มัดมือเนาะบุญเจ้าเขาไปครับก็มัดมือหับสินหับปอนตากาสะท่าเขาเนาะมัดสินมัดมือเอาช้อนเอาโจ๊กเอาใจก่อนแต่ตีขึ้นมือนั้น
พอได้แล้วไปหมดแล้วไปแล้วสาธุสาธุหยุดกินบุญทานการนำเกาไฟหูหลอดเพื่อนหลอดหลานเสียกรรมค้าเมื่อในที่เขาเสียสตากาสถาเขามาดุมาตานหับศีลหับพรผู้สู่น้ำมนต์เนาะที่เขาได้ช่างกู้สู่มาได้ถ้าการนั่งกาไฟก็ได้เป็น5 บาท10 บาท20 บาทตามเจตนาบุญกินบุญทานที่เขามาสร้างบารมีมาได้พร้อมดีเต้ๆว้าๆหน่อยๆพวกแม่จะกาศรัทธาเขาบุญการนำกาไฟกู้ส่วนใหญ่นะเต้ๆว้าๆหน่อยๆโดยเขามาลงมือมาได้สาธุสาธุกินบุญทานยังไม่หมดไปเลยมัดศีลมัดมือเนาะจุ่มบุขาเขาเตรียมพร้อมเนาะมัดมือเอายกเอาไส้ก่อนกว่าที่เขาตีศีลกว่าตั้งเหนือนั่นเขาดูแลเอามัดมือไว้ก่อนกว่าไรไปไรดูว่าเพื่อนหลอดลานดูแลให้ดีหัวเตะเขามามักไก่เขาเลยมัดมือไว้เขามา
ายามในก็เป็นจุดที่สี่เป็นจุดของวัดฝ่ายหินเนี่ยเนาะเป็นคืนของธรรมะไฟไปแล้วมัดมีตามเจตนาพิสูจน์การนั่งกับไฟมันอยู่ข้างใต้มันให้ก็เป็นนั่นแหละเขาอยู่ได้มัดมือเอาพรดีไว้ก่อนเนาะไทยประกาศสถาได้ไปได้มัดมือก็ตีสู้ขาดเนาะมัดมือไว้ก่อนหรือเป็นพรดีการหน้าศีลาภาวนาหาโยงต้องต้องเสียงอย่าไรนะโลมาใจเตียนประกาศสภาเขาโดยมาอยู่มาต้านมันไม่ให้เป็นพ้นดีกว่าเราใบหนึ่งให้เลยการก้าวการขายการต่อเมื่อนามีเขาในติ่งใหญ่ในสูงมันเป็นเสียกันก็เป็นอะไรเขาเลยมาสร้างกุศลบารมีก็บนนั้นเริ่มใจกู้สวดได้เต็มบ่าวเขาก็แล้วนั่งย่างกันมันนั่นแหละมาตั้งนาก่อนก็ได้ครับตั้งนาก็ว่างเนาะตั้งนาก็ว่างอยู่ไผ่ไปเลยมัดมือที่เป็นเขาขึ้นมาเขายามือมัดมือไว้ก่อนเป็นกู้สวดหน้าหมูเขาเช่นต่อลอยๆเนาะค่อยไปลอยๆมัดมือเอาโจเอาไส้ก่อนเอาป้อนดีมันก่อนเอาตาหน้าศีลาภาวนาก่อนหาเยอะต้องเสียเงื่อนคือกว่าอะไรไม่เหนือได้ก็มีลายนี้หมดลอยๆหน่อยลอยๆลอยขอลอยเตรียมเจ้ามาเนี่ยก็อย่าเป็นนิดสติรถกาไว้อินนึงเนาะสติการดอินนี้บ่ใครหอยไหมไม่หย่ออะไรฮะเก็บจีแหคุณอยู่คนต้านไหมไม่หย่ออะไรเดี๋ยวถึงข้าวยามานั้นวัดไผ่หินตัวเดียวกับหอยจีจองนี่เป็นมังกรมาตั้งนานได้ก็ได้เนาะเปลี่ยนไปได้อยู่ได้ต้านเนี่ยก็ตั้งนานได้ก็ต้านอยู่ฮะขยับขึ้นมาตั้งนานในอีนึงอยู่เนาะหันไปหนูไอ้ตานใจจีแหใส่น้ำแหไปได้อยู่ไอ้ตานการนำกาไฟ5 บาท10 บาท20 บาทเลยเนาะ
หอมบุญหอมทานการน้ำกาไฟเข็มจือใครดูใบโพกอะไรเนาะใบตัวมันหย่องนะเข็มจือเอาไว้หอยดีจองวัดตั้งฮะไปดูเวตาลหอมดูหอมตาลการนำกาไฟให้มัดมืออะไรเนาะตามเจตนา10 บาท20 บาทตามกำลังของตากาศรัทธาเขาเขียนใบไม้หยองก็ได้ครับใบไม้หยองเขียนจื้อเอากุศลครับเอากุศลตามเจตนากุศลใบไม้หยองเขาก็มีเนาะใบไม้หยองเขียนจื้อแหคือเป็นมังกรรถปั่นขบวนกำเนาะขบวนบนขึ้นมาประวัติวัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุดอยสุเทพตั้งอยู่หน้าตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ห่างกำแพงเมืองด้านตะวันตกประมาณ5 กิโลเมตรเศษแต่โบราณเป็นเพียงปูชนียสถานมีพระธาตุเจดีย์เป็นที่สักการะต่อมามีฐานะเป็นสำนักสงฆ์ถึงพุทธศักราช 2492 กรมศาสนาได้ประกาศยกฐานะเป็นวัดราชมีเจ้าว่าปกครองครั้งถึงพุทธศักราช 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานี่เรื่องมันลดทั้งหมดนี่เนาะเป็นพระหลวงชั้นโทนิติราชวรวิหารผู้สร้างและผู้ปฏิสัมพันธ์มีความปรากฏในการทำงานและที่เอาของงานคณะสงฆ์นับจาก
ภาวะอะไรแบบนี้ฮะค่อยๆเริ่มเนาะเดี๋ยวนี้ให้ดูใครตามเขียนชื่อเขียนน้ำก็ได้ฮะ5 บาท 10 บาท 20 บาทได้ใช่ไหมประมาณช่วยได้ภายในบริษัทนี้ก็มัดเนาะมัดเอาเป็นจกในใช้ให้เป็นสินุมังกลาใครกินจื้อใบก็ไม่หยอกก็ได้เนาะเป็นใบโพตามเจตนาศรัทธาเขา5 บาท 10 บาท 20 บาทว่าเนี่ยเขียนแล้วก็บุญจ้างเขาเดียวมาห้อยไว้ตามถึงเขายังเขาเดียวกล่าวห้อยจีจองวัดฝ่ายหินเนาะนี่เป็นมังกร10 บาท 20 บาทเนี่ยเนาะนี่เป็นพรดีหมดเอามาดีจ้องเลยหมดเขียนชื่อเขียนน้ำใบไม่ยองเนาะ5 บาท 10 บาทเลยเนาะเขียนแล้วก็คือเป็นการนั่งกาไฟคือเป็นกุศลเพราะว่ากับวันนั้นแหละที่ได้เอามือหอยไว้ตีจองโดยไม่ยอง
ให้กู้สู่ผลผู้หญิงเพียงกันอย่ากินnó mà dâu rồi đó nhưng mấy thằng nó tụi mày nhọn luôn lột bắn lột in lột mờ lột yon để xem mà lột bắn in nữa vậy nó lột bắn in nữaให้ร่วมหมู่ร่วมกันเป็นการนำกาไฟเก็บมารอเก็บเนี่ยหมดแล้วมาถึงเท่าไหร่ตั้งที่อะไรนะครับที่หน้านี่เตรียมได้เลยนะครับ2 เส้นไม่รู้นาทีผมว่าจะลงไปซื้อถ้าไม่รู้ซื้อมาลงไปแล้วซื้อมาโดนละเดี๋ยวจะซื้อขึ้นมาจะซื้อขึ้นมาอย่างนี้เนาะเป็นตัวชัดในกลัวแบบมันบอกก่อนเปิดมือถือป่ะที่โอ้ค่อยๆไปไม่ละลอยค่อยๆไปไม่ละลอยเดี๋ยวรอได้ที่นาทีหนึ่งกรัมเนาะเดี๋ยวรอได้ที่นาที1 กรัมอาจารย์เอากาแฟอะไรมาครับเมื่อกี้ผมขอนมสดไม่ใช่นมกระป๋องนะอะไรก็ได้กาแฟไม่เอานะกาแฟไม่เอาเป็นนมดีกว่าใครเป็นการนำกาแฟก็ได้ฮะ5 บาท 10 บาท 20 บาทลงอยู่รวมกันเป็นการนำกาแฟมันจะมีใบต้นมะยองเนาะเขียนจื้อแห่ใส่จื้อเขาแห่จื้อยังนี่เขาจะเอากาแฟจื้อจองวัดฝาหินนี่เนาะใบมะยองนั่นใส่จื้อยังใครหอมเจตนาก็ตามผู้สู่เขาเนาะเขาจะได้กินจีได้จีใบมะยองนั่นเอาไว้ที่จองขึ้นเนาะสุดท้ายอยู่ตรงนี้
ได้มาแล้วครับกาแฟกาแฟอ่ะมองไว้แล้วกาแฟแล้วนี่ก็ไม่ยังห่วงนะมาเลยนะจัดการตักเลยมาเลยครับ มันตัดไม้ก็ ช่วยกันทำได้กันเลยได้กันนะ คอยคุณได้เนาะนึงไปเปลี่ยนยุติใจไปถึงชายามานั่นนี่เราจอดมาทำไมตอนเราเพิ่มดื่มจังจอนมาเลยเรื่องว่าจอนให้โยมคนเสียบต้องเอาไว้กินนี่เลยอะไรอ่ะลูกหมูเลยครับลาบปลาเค็มมีนมมีอะไรครับพ่อคะก็เนี่ยมีใส่สินมาเนี่ยได้เนี่ยเดี๋ยวให้ชาไปโชว์ไปโชว์ไม่ออกเลยใส่สินนี่ปีหน้าเตรียมไป2,000เลยนะครับผมจริงๆอ่ะไอ้เส้นแรกมันแยกเป็นเส้นใกล้ๆนะเห็นไหมเส้นมันผูกอะไรใช่นะใช่มันแกะแล้วมันแยกมันเป็นการอะไรมันแต่เวลาเราดึงก็มันขาดนะใช่ต้องใส่3 เส้นอ่ะ3 เส้นก็ได้อยู่หลวงพี่อยากได้ยินเสียงหลวงพี่บ้างจริงคนกำลังขึ้นมาเนี่ยเราจริงคนกำลังขึ้นมาทำอะไรอยากได้ยินไม่ได้ยินเลยอ่ะอันนี้จะเบาหวานไม่ก่อนกินแล้วเดียวเบาอยู่เลยอมก่อนคนนั้นก็เอาไม่แยกอมใครเข้าหมู่ของการก็ได้ฮะบอกน้ำเต็มเตรียมไป2,000 เส้นเลยนะเยอะอย่างนั้นยิ่งดีนะฮะเนี่ยคนเดินเยอะมากคนกำลังเต็มถ่ายเขาปิดถนนจริงๆแล้วคนแบบเต็มถนนเลยอ่ะตอนนี้ของขี่ขึ้นมาการปีหน้า5,000 เส้นเลยเฮ้ยตึ๊ดใครลงอยู่ของการใครมัดฝ้ายมัดมือก็ได้ฮะตามที่สังขารยังเขาเตรียมไว้คือเป็นจบเป็นใจเดี๋ยวมาผมอยู่วงการเดี๋ยวมาไปขึ้นดอยเชื่อใจไปมาได้เป็นมังกราติเขาเป็นพ่อดีกู้สวยใหญ่ได้เต้วะก็เป็นนั่นแหละดูแลมัดมือเอาโซ่เอาใช้ปลาไตเมื่อเนื้อคือเราเพ่นเราการคือเป็นมังกรเสียกังขาต้องกำไกขบของอมไหม
จะทำพันธุ์แม่บ้านคนนี้มีดเขามีดแหกเลยนะมีทำตัวได้ไฟไหนได้จะใส่กระถางด้วยครับใส่กระถางด้วยครับก่อนท่านเดือนลอยหน่อยลอยดำนาถึงมีโรงทานเนาะโรงทานแบบมดเลยฮะโรงทานถึงมีอยู่อยู่การนำกาแฟ5 บาท 10 บาท 20 บาทก็ว่าเนาะเราเจตนาผู้สู่เฮา5 บาท 10 บาทเป็นการนำกาแฟคือเฮามารวมอยู่รวมต้านว่าเอาผู้สู่มาเนี่ยหาสาธุอนุโมทนาให้ครับผู้สู่วันนี้ถึงเป็นกันเนาะเมื่อนั้นเป็นวันดีมันมึงกระแลดูน้องไตดูน้องเลี้ยงดูน้องคายหาวดูดูติดใจไปพยายามมาในกลางซอยเปลี่ยนขึ้นโดยสุเทน้อยที่เป็นมังกรเต้ๆว่าอยู่เนาะแล้ววันนั้นสังกัดเขามีเจตนาเดือมัดมือกันหูห้องขวัญอยู่ที่ใดไปที่ใดเงินเราเพชรเราลานเมื่อนั้นก็เป็นมังกรสีกัมพะมัดมือเนาะเอาพรเอาใส่มันเอามาถึงข้าวยามนั่นนะครับเดี๋ยวเลยมัดมือบอกให้เอากู้โฉงน้ำหมุนใครห้องห้องการเป็นการนำกาแฟ5 บาท 10 บาท 20 บาทนี่เนาะห้องดูห้องการมาไหนพรดีเต้ๆว่าสาธุอนุโมทนาบุญกุศลพรดีได้เลยการแต่ได้มัดมือเนาะมัดมือเอาพรดีกรรมครับมัดมือขอบคุณครับอินตั้งใจไหน อ
ใครมัดมือเนาะคือสังขารเขาเตรียมพร้อมไว้เนาะมัดมือเอาศีลเอาป้อนก่อนมัดมือเอาศีลเอาป้อนก่อนที่เขาดีคือนั่นมัดมือนี่หับศีลหับป้อนก่อนเนาะมัดมือก่อนก่อนที่ไรไปดีหรือมีรอดไปรอดลานเสียกัมขาเนาะตะกาศรัทธาเขามัดมือหับศีลหับป้อนมัดมือห้องขวานเนาะกว่าดีซึ่งกันทั้งนั้นมัดมือเอากุศลเหสาธุอนุโมทนาให้รอดเพศหนึ่งเป็นการดื่มที่สิมสัตว์ดื่มโกนเมื่อไรก็เป็นวันนี้วันมังกราวันหัววันห้ามที่เขาว่าชุดต้องเอาอยู่ในเนาะชาวท่าดีไปได้มัดมือเลยก็มัดดีสังขายานเขาเนาะมาได้เนาะดีไปได้มัดมือเอาศีลเอาป้อนเอาจกเอาใช้วันใหญ่ออกแล้วมัดมือเอาศีลเอาป้อนก่อนเนาะมัดมือหับเอากุศลฮาว่าถึงข้าวยามจุดที่เสียเป็นของวัดไฟหินอยู่เนาะเมื่อในถึงที่จุดที่สีเป็นวัดไฟหินมัดมือเอาโซเอาใช้ก่อนทำบุญต่างกำลังศรัทธา5 บาท 10 บาทเนาะชาววัดไหนเอาใครอยู่ใครต้านเป็นการนำกาไฟที่วัดไฟหินอยู่บุญย่างเขาก็เตรียมไว้วันพ่อแม่ตากาศรัทธาเขามัดมือเดี๋ยวเอาขวัญตามเจตนาว่าเฮามาดูมาตามเฮาหอมปองรองมาหับเอากุศลบอนดีเป็นกันวันนี้เป็นวันมังกราสาธุอนุโมทนาให้ได้ผลเพิ่มกันเป็นผีสิมทรัพย์เป็นโกนสาธุผ่านไปแล้วมัดมือฮะตากาศรัทธาก็ได้ที่ไปขึ้นมาอยู่ในฮับเอาผู้สวยกล้ามอยู่เนาะมัดมืออะไรไม่ออก
บอกประกาศสถาไปเลยมัดมือเนี่ยก็มัดมือตีสู้ข่าวอะไรฮะมัดมือก่อนเอาศีลเอาป้อนนี่เป็นมังกรฮาวัดถึงขายาไม่มัดมือก่อนการนำกาไฟตามเจตนาเนาะกุศล5 บาท10 บาท20 บาทว่าได้หรือเขามี5 บาทก็ดู5 บาทนั่นน่ะมี10 บาทก็ดู10 บาทมันได้กุศลเป็นกันหมดครับสาธุสาธุอนุโมทนาเนาะกินบุญทานเนี่ยมันจะเข้าปากเลยยังมัน5 บาท10 บาทตามกำลังศรัทธาเอาเนาะเมื่อไหร่วันดีวันหงวันห้าวันมังกรวันสร้างกระดำมีสร้างกุศลเตือนเท่าไรตากันเตี้ยวเราคนใดสุดเทปมาได้มันมีเสียแล้วก็เป็นอะไรมันมีปีในหนึ่งปอกบ่มใจนี้กุศลได้เมื่อนั้นก็เฮาสังขารเลยแต่ก็เขาก็ดินไปง่ากันก็เป็นนั้นมือพันดีในเฮ็ดไว้นำน้ำจาริกุศลไปเลยมัดมือค่ะนักการสภาเขาโดนแต่ได้มัดมือก็มัดมือให้อีกนึงเนาะตามเจตนากุศลมัดมือก่อนเนาะมัดมือก่อนมัดมือก่อนเอากุศลก่อนมัดมือเอากุศลก่อนดูดีไกลไปดีเข้ายามมาถึงที่นี้ระวังรถยนต์หน่อยสาธุสาธุอนุโมทนากุศลให้ยัยให้เพ่งการให้สังสักก้นเมื่อนี้มัดมือเอาพรเอาไส้มันโฮมกินหมูกินตานเมื่อนี้สาธุสาธุขึ้นมาลอยๆกันเนาะก็ไม่ผลหายกว่าวะให้กินหมูกินตาลไข่มัดมือมีห้องขนห้องขวัญจะเป็นมังกรอีเมื่อไหร่เอาสู่เจ้าเฮานายอีมาทำยากันเมื่อไหร่เป็นพ่อนดีเต้ๆบ่าวะมัดมือวันดุอ่อนผัดไทยมาได้บอเอาเลยไม่พอหรอกข้าวสีข้าวป้อนกันน้องประกาศสตาเขา
มัดมือดูอ่อนมัดมือก้นลงเอาศีลออกก่อนมาดูมาตานมาสั่งบารมีตามเจตนากุศล5 บาท 10 บาทมัดมืออะไรครับมัดมือก่อนเอากุโสตาหน้าก่อนหอมดูหอมตาล5 บาท 10 บาทเนี่ยกับกันน้ำกาไฟหอมกินหอมตาลดูมันได้เขามาเจอกันสร้างบุญกุศลสร้างบารมีเฮียนเขาขึ้นเดียวขึ้นลอยสุดเทมาได้เป็นพ่อนดีเต้ๆวะตามเจตนากุศลเนาะมาในวันดี5 บาท 10 บาทโรงทานเหลือหมดแล้วอย่างพัดไทยขึ้นลอยครับขึ้นลอยครับอีก10 นาที 4 ชั่วโมงจะหมดอีกแล้ว
พี่น้องศรัทธาตายศรัทธากินไปแล้วมัดมือเนาะผมอยู่วงการมัดมือเอาพรเอาไส้มันก่อนตีสู้ลูกค้าบุจ้างเขาเนี่ยเนาะมัดมือเอาพรเอาไส้มันก่อนคือเป็นสีแดงมึงก็อายุในที่เขาก็ดีขึ้นโดยทุกเทวันมันจะต่อเลยนี่เขาบอกผมอยู่วงการกำมิดกำออดจะสะสมเอากู้สู่น้ำมนต์กัดละลอยมัดสินเอามือเอาปอนสาธุสาธุอนุโมทนาวันนี้ก็เป็นพรดีมั่งก่อนกระดาษต้องรอทั้งสิ้นเรียนพี่น้องตลาดสถาเขาได้ไม่หุ่นหมดการเป็นมัดมือดีเข้ามาสร้างกุศลบารมีวันนี้กินจานให้แล้วพอเป็นกันเป็นผีสิงสักตื่นก้นที่อยู่ในตั้งเยอะเจ้าป่าเจ้าเขาเรามาเป็นสักกิพยานในห้องหอมกันมาในมีได้เป็นมังกรกว่าใดไปไหนมีเราเพื่อเราการมีไม่มังกรการเงินมีน้ำเรื่องมัดมือเอาสินเอาปอนปาติใจไปติยาม5 บาท 10 บาทเนาะของหมู่ของการเป็นการนำกาไฟเป็นของวัดไฟหินเมื่อไงเดี๋ยวมาถึงจุดที่4เลยน้ำมันหมดอีกแล้วน้ำมันหมดสกาเขาใครผมอยู่คนกันใครมัดมืออะไรครับไม่ออกมัดมือเอาสินเอาปอนเป็นหนึ่งกันว่าโยมในเดียเขาปากันผมอยู่คนกันเดียวกันคนใดสุดโทษวันนี้ก็เป็นท่านดีไปด้วยว่ามัดมือเอาสินเอาปอนกว่าอะไรมีเราเพชรล้านสาธุอนุโมทนาอะไรหอบเป็นเหมือนกันเสียกรรมไปข้างนอกเราเคยมัดมือเนาะดูหน่อยสถานที่ท้ามัดมือเอาสินเอาปอนมีรถเราเพื่อรถลานรถมังกรเดี๋ยวเขาป้ากันขึ้นลอยสุดเทียนมาหน่อยมันเป็นพ่อนดีการกล้ากันขายมีเรื่องกว่าไรไปไหนในปีของพระอาผมนั่งมาตั้งเซน
โมนาแน่มันก็เป็นมันคนดีมีน้องตะกาศรัทธาอยู่ที่ไกลไม่ว่าจะเป็นใจยนใจราวเมืองนอกเมืองนาดังโมดังเซงต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องคงชมกันมาได้เป็นคนดีที่เข้ามาผมเลยนัดหมายกันไว้ต่างคนต่างมาก็โมนาก็กู้สู่ใหญ่เท่ๆว่าเป็นวันปานพระรามประสูติตรัสรู้และนิพพานมันได้ก็เป็นมังกรใหญ่ๆโรงวังห้ามมีศรัทธาเขามีใจเจตนาพากันขึ้นไปขึ้นไปสุดเทพมันได้เป็นกุศลใหญ่ๆเต้ๆว่ามัดมือเอาศีลเอาป้อนมันไปอะไรมัดมือก็สังขารของเขาก็ไปตะกาศรัทธาเขามัดมือเอาศีลเอาป้อนคือจะอยู่ในเมืองกาลาให้ดูตามเจตนา5 บาท10 บาท20 บาทเป็นการน้ำกาไฟของวัดฝ่ายหินที่อยู่ที่ไหนนี่เนาะดูตีไก่ตียามมาถึงในปานปอยในขึ้นดอยสุเทพมาได้ก็เป็นเมืองกลางวัดเต้ๆว่ามีเอก็ดูเองเป็นยังตามเจตนา5 บาท10 บาท20 บาทนี่อันที่บอกแล้วเขาเห็นนั่นเป็นพระราหินหนูนอนอาชาก็อายุก็เป็น1,000 ปีแล้วเดือนพระราหินอยู่ในจังหวัดสายหินในหุ่นนาเด้ๆว่าก็ตีอันนั้นหลายปีหลายตาเนาะเดือนเป็นพระราหินในมันต่อๆนี้มันกงการในหายากนะในเทียนพระราหินในเทียนตามไว้ในเป็นพระราหินอายุ1,000 กว่าปีเนาะสาธุสาธุอนุโมทนาบุญกินบุญทานให้กุศลเป็นกันใบเทห้องอยู่ห้องต้านครับที่ซึ่งขาเมาใบมัดมือบันบ่แม่ออกเขาเนาะที่ไปที่จำปีไก่ไปตอนข้าวยามกูข้าวยามครับมัดมือก็ไป5 บาท10 บาทก็ได้ฮะ
ว่าเขาก็ตัวกรุงเทพลองมัดมือวันตะกานั่งงานก็คือวันไม่ตะกาสะท้าอะไรอ่ะเป็นนมกาแฟมัดมืออะไรฮะมัดมือหักชินหักปอนมัดมือเอากุศลไปก็ได้มัดมือเนาะมัดมือหักชินหักปอนเอากุศลวุ่นกินวุ่นต้านเนอวันนี้ฐานนี้ก็เป็นฐานที่4เนาะวัดสายหิน กับวัดป่าแดงที่คุณโยมกำลังเดินผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าในวันนี้ถือได้ว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาฝนฟ้าก็ตกพรำๆตอนนี้เริ่มซาลงแล้วในวันวิสาขบูรณะมีบูชาในวันนี้ก็คือเป็นวันที่เรียกว่าเป็นวันเกิดของพระพุทธศาสนาของเราก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าท่านทรงประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานในณตรงนี้นี่เองเนี่ยที่วัดฝายหินของเรานั้นมาอยู่ณตรงนี้ได้ต้องบอกว่าด้วยบารมีของสังฆราชารูปแรกของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือครูบาโสภาคุณโยมดังนั้นเนี่ย ในวันนี้เราคณะภิกษุสงฆ์แล้วก็สามเณรรวมถึงคณะศรัทธาบ้านฝายหินแล้วก็พี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ที่บ้านฝายหินวันนี้ก็ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะรวมไปถึงชมรมเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มพรหมยานจังหวัดเชียงใหม่ปกติเนี่ยเราจะเปิดให้ดูแล้วแต่ว่าหลังจากที่โดนพายุถล่มไปกับแมลงเม่าเนาะเลยต้องปิดบูธก่อนนะตอนนี้ท่านใดที่อยู่ในอาการหิวโหยก็ตอนนี้ลงทานเนาะเรามีลงทานเนี่ยแล้วก็แม่ครัวของเรานี่ระดับ5 ดาวจริงนะ5 ดาวแบบไม่มีเนาะอร่อยต้องบอกก่อนเนาะอันนี้ ต้องบอกว่าวันนี้ทั้งหลวงพี่สมัครหลวงพี่เปียกรวมถึงหลายๆรูปก็ร่วมกันผูกข้อไม้ข้อมือนี่โอ้ต้องบอกว่าประมาณสัก3,000 ท่านได้แล้วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ท่านอาจารย์เปียกนี่ทรหดมากอึดมากโอ้ท่านผูกแบบสนุกสนานเลยก็ขอโมทนาสาธุกับคุณโยมเนาะระยะทางยังอีกยาวไกล11 กิโลกว่าบนถนนเส้นเรียกว่าประวัติศาสตร์นั่นคือเป็นถนนที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นได้สร้างขึ้นไว้แล้วบัดนี้เรานั้นได้ย้อนรอยตามรอยท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นไปสักการะวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพอันนี้หลายๆท่านก็อาจจะไม่ทราบที่มาที่ไปแล้วก็จะมีวัดศรีโสดาเป็นจุดเริ่มต้นของจอบแรกที่ท่านได้ลงเพื่อที่จะทำถนนเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขึ้นมาสักหน่อยเลยฐานวัดฝายหินเลยเนี่ยสักประมาณกิโลกว่าก็จะถึงวัดผาลาดสกิทาคามีวัดผาลาดก็จะเป็นอีกหนึ่งที่
ที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นเนี่ยท่านได้เอาอุปกรณ์แล้วก็สมัครพรรคพลพรรคทั้งหลายเนี่ยเอาไปพักผ่อนณตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มทำเขาเรียกว่าช่วงต่ออันนี้คือช่วงที่ 1วัดศรีสดาถึงสกิทาคามีเนี่ยหลวงพระพาราชนี่คือช่วงที่ 1ช่วงที่ 2ก็คือการทำถนนตั้งแต่พาราชไปจนถึงเรียกว่าตรงจุดชมวิวเนาะแต่ว่าท่านก็ถอยมาหาพื้นที่ราบก็คือในช่วงของอุทยานอนาคามีหรือว่าที่ป้องกันไฟป่าเดี๋ยวคุณโยมขึ้นไปคุณโยมก็จะเจออันนั้นก็คือเป็นจุดที่ 3ที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นก็ให้พลพรรคสมัครผู้ที่มาร่วมทำงานในเรื่องของการสร้างถนนก็ไปพักตรงนั้นพร้อมกับอุปกรณ์ในการทำถนนเส้นนี้หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพักได้2 วันก็เริ่มงานต่ออันนี้เป็นช่วงที่ 3ช่วงที่ 3ก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงเรียกว่าหอดูดาวสิรินธรนะคุณโยมจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพอันนี้ช่วงที่มันลำบากที่สุดก็คือช่วงตรงโค้งขุนกันก็ดีจากครูบาเจ้าท่านต้องตัดลัดผ่านเขาเรียกว่าหุบโค้งตรงนั้นเนี่ยให้ลาดชันขึ้นด้วยภูมิประเทศมันไม่เอื้ออำนวยเนาะเดี๋ยวคุณโยมผ่านขึ้นไปเดินขึ้นไปคุณโยมก็จะเห็นเองนั่นแหละนี่คืออนุสรณ์ที่พระครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นก็ได้ทิ้งเอาไว้ให้กับเรียกว่าศาสนชนรุ่นหลังนั้นได้สัมผัสกันก็คือถนนเส้นที่เรากำลังเดินขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพและทุกปีก่อนวันวิสาขบูชานั้นก็เป็นประจำเนาะ1 วันก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เขาให้มีประเพณีเตลขึ้นดอยแล้ววันนี้เราทุกท่านก็ได้สัมผัสตรงนั้นเราคือส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะก็คือการเดินเตลขึ้นดอยนั่นเองคุณโยมเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งแล้วเราก็ต้องทำให้สำเร็จเรามีความตั้งใจจะเดินให้ถึงนะไม่ว่าจะใช้เวลานานสักเพียงไรมันขึ้นเรียกว่าขึ้นกับความตั้งใจของเราเมื่อเรามีความตั้งใจแล้วหลวงพี่เลยต้องบอกว่าจงไปให้ถึงความตั้งใจนั้นอย่าได้ท้ออย่าได้ถอยแม้ตอนนี้หรือว่าถนนมันจะเปิดโล่งแล้วเนาะแต่หลวงพี่บอกว่าจงไปให้ถึงในสิ่งที่คุณโยมนั้นตั้งใจเขาเรียกว่าเป็นการวัดกำลังใจกันดังนั้นเนี่ยทุกๆปีก่อนวันวิสาขบูชาจึงมีประเพณีเตลขึ้นดอยเพื่อเป็นการเรียกว่าถือว่าเป็นการสดุดีครูบาหลวงครูบาศรีวิชัยท่านเนาะวันนี้วัดสายหินกับวัดป่าแดงก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่มาทำอยู่ในบูธที่4แล้วก็ได้นิมนต์ท่านพระครูบาอ้ายเนาะวันนี้ท่านมาร่วมตรงนี้ด้วยแล้วก็พระอาจารย์เปียกท่านก็มาร่วมตรงนี้ด้วยเนาะเรียกว่าวันนี้ครบเลยนี่แหละแล้วก็หลวงพี่โยตอนนี้กำลังประพรมน้ำมนต์เนาะให้กับญาติธรรมทั้งหลายเราพุทธศาสนิกชนทั้งหลายแล้วลูกๆทั้งหลายที่มีความหิวโหยในเรื่องของภัตตาหารอาหารตอนนี้ข้าวผัดกะเพราพร้อมแล้วเนาะก็สามารถเนาะโอ้โหขายดีพอเป็นผัดกะเพรานี่ขายดีมากมีเหลืองผัดโอ้โหจะบอกว่าแต่ละคือ 3-4 ท่านนี่หลวงพี่ต้องบอกกันว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่อยๆนะอาหารเรายังไม่หมดคุณโยมหมูยังมีอีกเหลือเป็น10 กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องนิดนึงเนาะแม่กลิ่นหอมเหลือเกิน โอ้นี่พระต้องใช้ขันติเยอะเนี่ยก็ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าให้มีความอดทนมีความวิริยะความเพียรเนาะเป็นที่ตั้งเราถึงต้องบอกว่าไปถึงฝั่งฝันไปถึงจุดหมายจริงๆแล้วเนี่ยในเต็นท์ของเราก็มีดินจากสังเวชนียสถานทั้ง
นะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเป็นบุญแท้ๆจากประเทศอินเดียเลยแล้วก็รวมไปถึงอะไรล่ะเขาเรียกทุลีในตรงที่มีการเผาสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้ๆก็อยู่ที่บริเวณบูธนี้คุณโยมจะไม่เจอที่ไหนละหลวงพี่กล้าการันตีว่าทั้งหมด14ฐานเนี่ยที่คุณโยมต้องเผชิญเนี่ยไม่มีแล้วมีฐานของวัดสายหินที่เดียวเนี่ยที่กล้าที่เอาดินจากสังเวยแท้ๆเลยเนาะนะตรงนี้โอ้โหคุณโยมถือข้าวกันน่าอิจฉามาก ขอให้มีความสุขอิ่มอร่อยกับโรงทานของวัดสายหินเนาะก็หลวงพี่ก็ต้องขอขอบคุณเรียกว่าทั้งชาวบ้านเรียกว่านำโดยแม่หลวงจันตานี่แหละก็แล้วก็พี่น้องชาวไทยใหญ่ของสายหินก็มาร่วมกันในวันนี้เนาะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือป๋อมแปมก๋วยเตี๋ยวเรือหลังมชเนี่ยก๋วยเตี๋ยวตีน้อยก็มาร่วมตรงนี้แล้วก็ยังมีอีกข้าวเหนียวไก่ย่างไก่ทอดจากท่านของครอบครัวเดชะเนาะก็มานะตรงนี้แล้วก็ได้รับการสนับสนุนน้ำดื่มโพล่าโพสตาเนาะน้ำดื่มโพสตาจำนวน100ขวดอันนี้หลวงพี่ก็ต้องขอโมทนาสาธุกับน้ำดื่มโพสตาเนาะก็คุณโยมท่านก็ภาวนาว่าถ้ามีอะไรออกเนาะก็หลวงพี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะตรงนี้เพราะว่าคือที่นี่เขาท่านใจบุญตลอดเลยก็ เนี่ยมันจึงทำให้ศรัทธาสาธุชนเนี่ยหลั่งไหลมาดื่มน้ำตลอดนี่อาหารการกินสมบูรณ์โอ้ปีนี้สมบูรณ์จริงๆเนาะอาหารนะอันนี้เข้าคิวรอผัดกะเพรากันใช่ไหมโอ้โหน่าเสียดายโอ้อันนี้เดี๋ยวไก่ทอดยังมีอยู่อีกนะขอเชิญเนาะตรงนี้บูธของวัดสายหินคุณโยมเวลาเดินก็ระมัดระวังตอนนี้เหมือนเขาจะปล่อยให้รถสวนกันแล้วจริงๆแล้วตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยนู่น5 ทุ่ม เนาะคุณโยมเชื่อไหมว่าตอนนี้ภาพคุณโยมบางส่วนเนี้ยออกอากาศผ่านช่อง YouTube ของวัดสายหินกระจายไปทั่วโลกแล้วก็เสียงเนี้ยกำลังออกอากาศผ่านสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมตัวหลวงพี่เองก็จัดรายการกึ่งจิตวิญญาณเนาะรายการเดอะเฮียนก็แนวผีๆอ่ะนะว่าพระไปจัดผีมันก็กระไรอยู่พระเลยต้องคู่กับธรรมะซะก่อนหลวงพี่ก็เลยยุบเรื่องผีไปก่อนเอาเรื่องธรรมเข้ามาแทรกเห็นไหมบอกแล้วว่าอร่อยแม่ครัวเรามือฉมังมีเบิลนะโอ้โหอาหารออกแทบไม่ทันอ่ะอะไรจะขนาดนี้ก็หลวงพี่ก็ขอให้คุณโยมมีความสุขอิ่มอร่อยเนาะไปกับครัวฝายหิน นี่ยังโชคดีนะไม่ใช่พระทำถ้าพระผัดขึ้นมาละหาเต็ม นะมีไข่ให้ช้อนนะนอกจากมีไข่ทอดแล้วยังมีไข่ให้ช้อน
รางวัลใหญ่กระทะไฟฟ้าไปยังเนี่ยไปกระทะไฟฟ้าก็ไปแล้วเหรอโอ้โหฮะเหลือ1เนี่ยโอ้โหกระทะไฟฟ้าออกกระจายบอกแล้วมีแต่รางวัลใหญ่ๆนะไม่มีการกักเวลาเราไปช้อนไข่เนี่ยนะคุณโยมตามสถานที่เอาง่ายๆงานกาชาติเขาจะไม่โยนรางวัลใหญ่ออกไปก่อนจนกว่าจะวันสุดท้ายเพราะว่าถ้ารางวัลใหญ่ออกไปปุ๊บเนี่ยนะอันนี้คือเขาต้องไม่มีตัวโชว์เลยแต่วัดฝายหินไม่วัดฝายหินนี่ยาวเลย ตั้งเลยออกก็ออกไปจบก็จบไปแค่นั้นเองเนาะก็อีกอะไรตัวกาต้มน้ำสิเหมือนกับโยมเข้าบูธมารู้สึกจะเป็นคนที่5มั้งออกเลย รางวัลใหญ่ก็ขอเชิญเนาะนะวันนี้หลายๆท่านก็ร่วมบุญกับวัดฝายหินมาตลอดเอาให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นได้ผูกข้อไม้ข้อมือเนาะกว่าจะนิมนต์ท่านมาได้นี่วันนี้ท่านมาร่วมกันทั้งตู้อ้ายตู้เปียกนี่ตู้โยก็ขอเชิญนะฮะคุณโยมเนื่องจากเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและก็จะบอกว่าคืนนี้เขาเรียกเพ็งพุธเนาะเพ็งพุธก็คือเราอยากจะใส่บาตรกันตอนเที่ยงคืนเลยตักบาตรเที่ยงคืนว่างั้นเถอะนะก็มีความเชื่อว่าพระอุปคุตท่านจะจำแรงแปลงกายมาแต่ถ้าเอาตามจริงตามพระวินัยมันผิดวินัย นะมาตักบาตรกันเที่ยงคืนเนี่ยคำว่าราตรีเขาเรียกว่าพ้นราตรีนั่นหมายถึงว่าในส่วนของเราเห็นใบไม้เป็นสีเขียวจากแสงธรรมชาติหรือว่าส่องด้วยลายมือเนี่ยเอาตามองลายมือของเราเนี่ยถ้าเห็นลายมือชัดเจนด้วยแสงธรรมชาตินั่นน่ะถึงจะเรียกว่าพ้นราตรีจึงจะรับบาตรได้บิณฑบาตได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็หลวงพี่ก็ขอเชิญคุณโยมเนาะในนามตัวแทนของวัดฝายหินแล้วก็วัดศรีโสดาวันพรุ่งนี้เวลา 6 นาฬิกาก็ที่ถนนเส้นวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พระภิกษุสามเณรทั้ง2วัดเนาะร่วมก็เกือบ100 รูปก็จะเรียกว่าบิณฑบาตอีกครั้งหนึ่งในถนนเส้นวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยก็ขอเชิญทุกท่านร่วมใส่บาตรเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลในวันวิสาขบูชาอย่างเต็มกำลังและในช่วงเย็นนั้นของวันพรุ่งนี้วัดฝายหินก็เรียกว่า1 เดียวในตอนนี้1 เดียวในประเทศไทยแล้วสำหรับพิธีโอโหสิกรรมก็จะมีขึ้นที่อุโบสถวัดฝายหินช่วงเวลา 18:30 นาทีหรือว่า 18:30 น.ตอนเย็นในการนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณโยมโอโหสิกรรมไม่ใช่เชื่อมจิต เป็นการขอโทษเขาเรียกว่ามีผู้นำมีพระเป็นคนนำในการทำการขอโทษโอโหสิก็คือการขอโทษนั่นแหละกับสิ่งที่เราเรียกว่าทำไม่ดีเนาะเขาเรียกว่าตามภพชาตินะดังนั้นในเรื่องของการทำพิธีโอโหสิกรรมนี้ถือได้ว่าวัดฝายหินเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นวัดเดียวแล้วเมื่อก่อนจะมีพระอาจารย์ภัสกรเป็นผู้ที่ทำเนาะตอนนี้ก็มีตัวแทนมาอีกแล้วนะแต่ท่านก็ทำวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนี่ก็เลยต้องประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนในวันพรุ่งนี้ในอุโบสถวัดฝายหินเนาะรองรับได้มีกี่คนหรอกคุณโดมแต่ถ้าเลยออกมาเนี่ยก็ขออนุญาตให้นั่งอยู่ด้านนอกแต่ห้ามเกินพัทสีมาในวันพรุ่งนี้จะเป็นการนำของโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลทั้งในชาตินี้หรือว่าชาติภพต่างๆเพราะว่าแล้วศาสนาพุทธเนี่ยสังเกตไหมว่าเราไม่มีการพิสูจน์เลยว่าไอ้ชาติภพมันมีจริงไหมวะแต่เราสอนให้เชื่อเลยทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเขาเรียกว่าสัญญาเก่าของแต่ละคนนั้นมันมีคุณโยมสัญญาเก่านั้นหมายถึงว่าความจำได้อะไรบางอย่างแล้วก็มันมีบางเหตุต่างๆเนี่ยที่มีอาการคุ้นเคยเราจึงเรียกว่าบางครั้งก็เดจาวูหรือบางครั้งเขาเรียกว่าเป็นนิมิต
แต่นิมิตนั้นเนี่ยมันพิสูจน์ยากแต่เดจาวูเนี่ยทุกคนเป็นอยู่แล้วเดจาวูคืออะไรเดจาวูก็คือว่าคุณโยมจะมาถึงเนี่ยในสถานที่ต่างๆแล้วคุณโยมจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยมาแล้วว่ะนี่เขาเรียกว่าเดจาวูแล้วก็เขาคือบางคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี้เราคือใครอยากจะรู้ต้นกำเนิดของเขาเรียกว่าชาติภพคุณโยมสังเกตไหมบางทีเนี่ยคุณโยมอาจจะชอบไปยืนดูหลุมศพหรือว่าไปยืนดูชื่อคนตายพศเขาเนี่ยแล้วดูไปดูมาคุ้นตาเหลือเกินมันเหมือนคับคล้ายคับคลาเหมือนมันแปลกๆเหมือนว่าเราเคยเห็นที่ไหนซึ่งเราไม่เคยเห็นเราไม่รู้จักเขามาก่อนนั่นแหละคุณโยมให้จำไว้เลยว่านี่แหละเป็นส่วนหนึ่งในชาติภพเพราะไม่งั้นเราจะไม่คุ้นกับตรงนั้นหลวงพี่ก็อธิบายให้ฟังไว้ก่อนเพราะฉะนั้นในส่วนของงานบุญทั้งหลายวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะวันนี้เป็นวันโกนเนาะขึ้น14ค่ำเดือน6พรุ่งนี้ขึ้น15ค่ำตอนนี้ในขณะที่พูดอยู่เหล่าแมงเม่าก็เริ่มมาโมทนาให้บินเข้าปากบ้างบินเข้าจีวรบ้าง พัดลมเหลืออีก1ตัวเหลือหรือออกเหลืออีก1ตัวตัวนี้ไม่ขาย เนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะตอนนี้รางวัลใหญ่ยังเหลืออยู่ทั้งเตาแก๊สทั้งหัวเตาแก๊สเนาะทั้งเสื้อทั้งพัดลมทั้งกระทะไฟฟ้ายังอยู่ถ้ารางวัลใหญ่เนี่ยถ้าจับแล้วไม่มีเราก็จะมอบแม่บ้านไปให้1 คน แม่บ้านฝ่ายหิน เอาไปเป็นภาระเลี้ยงดู เอาเนาะ ก็วันนี้ขอให้ไปให้สุดนะคุณโยมอย่าท้อนะเรามีความตั้งใจเพื่อจะต้องไปให้ถึงชั้นพระนิพพานก็คือดอยสุเทพให้ได้แล้วก็ต้องไปให้ถึงนะอย่าแบบเฮ้ยครึ่งกลางๆอะไรอย่างนี้ไม่เอานี่แหละ โอ้โหอันนี้ระหว่างอะไรเนี่ยเขาเรียกแมงเม่ากับแมงอะไรนะที่เขากินแมงมันใช่ไหมอันนี้มันใช่ไหมเนี่ยมันตัวใหญ่นะแมงเม่าปวกคุณพระเอาละก็คือความสำคัญของวันวิสาขบูชาเนี่ยนะคุณโยมต้องบอกว่าเป็นวันที่พระพุทธองค์นั้นได้มีประสูติตรัสรู้และปรินิพพานมันไม่มีบ่อยนักนะคุณโยมนะที่จะมีผู้ที่เรียกว่าเกิดและตายและก็เรียนรู้จนถึงขั้นสูงสุดในวันเดียวกันนะเขาเรียกทั้งขึ้นทั้งข้างขึ้นและเดือนเนี่ยเป๊ะเหมือนกันนะมันไม่มีแล้วอันนี้ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก็ทั้งหมดทั้งมวลตามเหตุปัจจัยเนาะก็หลายท่านก็ยังโอ้โหนั่งไม่ได้เลยแมงเม่าเขายึดพื้นที่หลวงพี่ไปแล้ว ยึดพื้นที่ทั้งเต็นท์ราตรีนี่มีดาวไกลคุณโยม ยังมีข้าวเนาะข้าวผัดกะเพราคุณโยมกะเพรานี่กะเพราแท้ๆนะอันนี้กะเพราแบบวัดปลูกเอง ปลูกได้กะเพราถือว่าเป็นสมุนไพรเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันทำให้มีการระบายได้ง่ายดังนั้นเนี่ยจึงสามารถ
อันนี้ลูกกิ้งเหรอลูกเอ้ย เอามาเอาละเอารับไปรับประทานอาหารกันไปเนาะอันนี้ยังไม่หมดนะแม่ครัวทั้งหลายเดี๋ยวยังมีออกอีกล็อตหนึ่งใช่ไหมฮะอ๋ออันนี้สุดท้ายเหรออ้าวแล้วไข่เจียวเลยอ๋อออกพร้อมกันคือต้องยอมรับนะคุณโยมว่าอาหารของแม่ครัวฝ่ายหินนี่ขนาดหลวงพี่พรมน้ำมนต์แล้วนะกลิ่นซอสเขานี่สุดยอดคือมันเตะจมูกมากนะหลวงพี่ก็เลยต้องเขาเรียกว่าต้องขจัดออกให้เป็นมารไปซะ ต้องห้ามใจหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวอาบัติ ถือไปเดินไปชิมไปก็ได้คุณโยมเนาะแล้วก็รับน้ำเนาะที่ลังน้ำแข็ง ติดไปสักนิดนึงนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลก็เมื่อเย็นนี้เราก็จะมีให้ปิดแผ่นทองคำเปลวเนาะกับพระพุทธรูปเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปศิลาแรงประจำวัดฝายหินเนี่ยอายุเป็น1,000 ปีนั่นแหละเห็นไหมเป็นศิลาแรงแท้ๆนะคุณโยมที่ตั้งบูชาอยู่ด้านหน้าก็สามารถสักการะได้อันนั้นเมื่อตอนเย็นเนาะเราก็จะมีเขียนใบโพเนี่ยแล้วครูบาอาจารย์ท่านก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้มีเกมตักไข่ชิงพาโชคเนาะแล้วเชื่อไหมเปิดอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงพายุฝนหอบเลยโอ้โหหอบทุกสิ่งทุกอย่างเต็นท์พลิกเลยเนาะตรงนี้ก็มีกลุ่มพรหมยานจริงๆเนี่ยท่านจะมาเปิดเพื่อที่เรียกว่าเอาปัจจัยเข้าวัดนั่นแหละจะทำบุญให้แหมแต่พระพิรุณเหมือนไม่เป็นใจซัดเต็นท์กระเจิงเลยเอาเนาะเอาระวังสายนะลูกเนาะนั่นไม่เป็นไรเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลากใหม่ฮะ น้องเนนลองดูสายกันก่อนเนาะนิดนึงวันนี้จะทำการถ่ายทอดออกอากาศ อีกนะผ่าน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์คุณโยมหลวงพี่ก็เลยต้องบอกว่าในส่วนของบุญนั้นเนี่ยนอกจากเราจะเรียกว่าถวายเป็นปัจจัยแล้วเนี่ยอย่างอื่นอีกมากมายที่เราก็สามารถแปลเป็นบุญได้นะไม่ว่าจะเป็นแรงของเราในเรื่องของการช่วยเหลือต่างๆสิ่งใดก็ตามนะที่เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยส่วนรวมเนาะเราถือว่าเป็นบุญทั้งหมดทั้งมวลนะไม่ใช่มีอะไรเลยมาหลายท่านก็ยังไปติดว่าการทำบุญนั้นจะต้องเป็นในเรื่องของปัจจัยเสมอไม่ใช่นะหลวงพี่จะพูดเสมอว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตรงนั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจในการเสียสละเราใช้แรงเป็นทานก็ได้เนาะใช้แรงเป็นบุญใช้รอยยิ้มเป็นทานให้ทานก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มคำพูดดีๆหรือว่าชวนเพื่อนฝูงไปฟังเทศน์ฟังธรรมหรือว่าความหวังดีความปรารถนาดีที่เรามีให้เพื่อนตรงนี้ถือว่าเป็นทานเป็นบุญทั้งหมดฉะนั้นบุญกิริยาวัตถุเนี่ยมันมีด้วยกันหลายแบบต้องให้เข้าใจก่อนแต่ณตรงนี้นี่เองที่เราได้มาร่วมบุญกันในวันเรียกว่าเตลขึ้นดอยก่อนวันวิสาขบูชา1 วันนั้นก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่เราอยากจะสามารถทำ
นะก็ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมด14ฐานนะกับอีกฐานประปรายอีกมากมายที่คุณโยมจะต้องเผชิญตลอดระยะทาง11กิโลเนี่ยนะไม่เบื่อแล้วคุณโยมจะเพลิดเพลินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะนะตรงนี้เมื่อเรามีความเพลิดเพลินในกับบุญนะด้วยความศรัทธาบุญนั้นก็จะเกื้อหนุนเราเช่นกันของฟรีไม่มีในโลกคุณโยมดังนั้นเนี่ยหลวงพี่จึงอยากจะบอกคุณโยมนะตรงนี้4กฎธรรมชาติที่เราไม่สามารถฝืนได้ก็คือ1ในเรื่องของกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมที่เราสามารถนั้นบอกว่าหลีกเลี่ยงได้จริงหลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงแต่บรรเทาได้ใครทำสิ่งใดไว้ย่อมได้สิ่งนั้นเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นคือกฎแห่งกรรมกฎข้อที่2นั้นก็คือกฎของไตรลักษณ์ก็คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกฎข้อนี้ถือว่าเป็นกฎตายตัวซึ่งเรานี้แทบจะมองข้ามมันไปเลยทุกสรรพสิ่งย่อมมีแปรผันณตอนนี้ก่อนที่คุณโยมจะมาถึงตรงนี้คุณโยมก็ยังอยู่ที่วังบัวบานผ่านมาก็คือผาเงิบแต่พอมาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าปัจจุบันคุณโยมอยู่ตรงนี้และอนาคตคุณโยมก็เดินจากไปนะเพราะฉะนั้นความไม่มีทั้งหมดทั้งมวลคืออนัตตาความไม่มีตรงนี้นี่เองถือได้ว่าเขาเรียกว่ามันดับไปแล้วทุกสิ่งมีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่มีดับไปมีเด็กมีสาวมีวัยชราและท้ายที่สุดคงเหลือแต่ชื่อมีแต่วิญญาณนี่มันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุปัจจัยนะตรงนั้นเนาะคุณโยมกรณีนี้เองเนี่ยหลวงพี่ก็เลยต้องบอกว่ากฎข้อนี้เป็นกฎที่เรียกว่าหลายท่านนั้นเข้าใจได้ง่ายใช่ไหมกฎข้อที่1คือกฎแห่งกรรมไปแล้วกฎข้อที่2คือกฎแห่งไตรลักษณ์ไปแล้วกฎข้อที่3ล่ะกฎข้อที่3นั่นก็คือกฎแห่งอริยสัจ4อริยสัจ4ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเมื่อเรามีทุกข์นั้นเราต้องรู้ว่าทุกข์นั้นเกิดจากอะไรและเมื่อเรารู้แล้วว่าทุกข์เกิดจากอะไรนั้นเราก็ต้องหาเหตุในการดับให้มันได้เมื่อดับให้ได้แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนั้นจึงเข้าสู่นิพพานเพราะนั้นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจริงๆแล้วศาสนาพุทธท่านย่ออีกทีเนี่ยสอน2อย่างศาสนาพุทธสอนในเรื่องทุกข์และการดับทุกข์วิทยาศาสตร์นั้นยังคงเรียกว่าสอนจบทีละชิ้นแต่ไม่มีวันสิ้นสุดที่ไม่มีวันสิ้นสุดเพราะข้อสงสัยต่างๆมันเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาดังนั้นวิทยาศาสตร์นั้นจึงไม่มีจุดสิ้นสุดแต่พระพุทธศาสนามีจุดสิ้นสุดนั่นก็คือสอนในเรื่องของทุกข์และการดับทุกข์ถูกไหมนั่นก็คือกฎของอริยสัจ4คราวนี้หลังจากที่เป็นกฎอริยสัจ4ไปแล้วเนี่ยกฎข้อสุดท้ายที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงชี้ให้เห็นเนาะเขาเรียกว่าวงจรของการเขาเรียกว่าวงจรแห่งทุกข์นั่นก็คือวงจรของอวิชชานั่นก็คือเขาเรียกว่าวงจรของปฏิจจสมุปบาทเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่หลวงพี่นำเสนอมานั้นก็เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องจริงๆเนาะในที่ทำให้เรานั้นได้ชี้ให้เห็นในความจริงที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้บอกเอาไว้จริงๆกฎธรรมชาติเนี่ยมันมีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าท่านจะปรากฏแล้วแต่เราไม่รู้ถูกไหมเพราะในเมื่อหลังจากที่องค์พระพุทธเจ้านั้นท่านได้ปรากฏและท่านได้ลองปฏิบัติท่านจึงเรียบเรียงให้เราได้เห็นข้อธรรมทั้งหมดทั้งมวลอย่างเด่นชัดขึ้นเราจึงเข้าใจง่ายขึ้นแบบนี้นี่เองนั่นเองคุณโยมจึงกลายเป็นต้นกำเนิดของสงฆ์นั่นเองเพราะนั้นนั่นคือในเรื่องของการเกิดการพระองค์นั้นได้ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนั้นจึงเป็นวันวิสาขบูชาแล้ววันที่ครบองค์สงฆ์จริงก็คือวันมาฆขออภัยเป็นวันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงแสดงโอวาทปฏิโมกข์ขออภัยธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนาะ
ก็นี่ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ภาพที่คุณโยมเห็นอยู่เนี่ยคุณโยมออก YouTube ด้วยนะมันไปทั่วโลกมันไม่ใช่ว่าอยู่แค่ตรงนี้เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นสถานีวิทยุวัดฝายหิน 104.50 คุณโยมเข้า YouTube เชียงใหม่วัดฝายหินนะวัดฝายหินเชียงใหม่คุณโยมก็จะเห็นภาพอันนี้อยู่แล้วเขาเรียกว่าเป็นภาพที่ออกอากาศทั่วโลกเลยทีเดียว ที่เห็นในจอสูงๆนั่นพระนะพระท่านนั่งบนบันไดไม่อย่าไปนึกว่าเป็นอย่างอื่นเพราะหลวงพี่มองในภาพแล้วเฮ้ยไม่ใช่เปรตนะไม่ใช่เปรตมาพูดกันตรงๆแล้วกันนะเราดูเนี่ยลองหันไปดูตัวท่านน่ะนะเอาภาพเหมือนจริงๆคุณโยมลองสังเกตนะแม่อันนี้ก็เรียกว่าท่านแสดงให้เห็นไงว่าท้ายที่สุดแล้วแม้เป็นพระก็ไม่รอดในเรื่องของความดีความชั่วคุณโยมความดีความชั่วมันไม่ได้แบ่งนะว่าเราจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสเราพระทำผิดมันก็ไปได้เหมือนกันโยมทำผิดก็ไปได้เช่นกันดังนั้นความดีความชั่วมันไม่ได้เข้าใครออกใครนี่ต้องบอกนั่นที่คุณโยมมองนี่คุณโยมไม่ได้มองตัวเองคุณโยมกำลังมองพระสูงใช่ไหมโอ้น่ากลัวมากการตั้งกล้องให้เห็นพระอยู่สูงนี่ดีนะจีวรไม่คุมอะไรนะไม่คุมบันไดอีกอันนั้นใช่เลยก็ในขณะที่หลวงพี่บรรยายอย่างนี้คุณโยมต้องบอกก่อนว่าคณะศรัทธานะทุกที่เลยก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆเดินขึ้นดอยสุเทพนะคุณโยมอันนี้คำถามก็คือว่าโอ้โหคนเป็นหมื่นแล้วเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นเขาไปอยู่ตรงไหนหลวงพี่เคยเนี่ยวันเนี้ยทุกครั้งทุกปีหลวงพี่ขึ้นไปเนี่ยประมาณ4 รอบในแต่ละครั้งเนี่ยหลวงพี่จะมองเลยทุกคนไปนอนแผ่ใช้คำว่านอนแผ่เลยนะนอนแผ่บนเขาเรียกลานชมวิวบนดอยสุเทพแล้วนอนเบียดเสียดกันแล้วก็ไปถึงองค์พระธาตุก็นอนแผ่กันนะคือมันหมดแรงไงนั่นน่ะพื้นที่เหมือนกันเขาเรียกว่าพื้นที่เท่าหน้าตักตัวเองแล้วที่เหลือก็เข่าชนเข่าแหละเพราะฉะนั้นมันจะไปแออัดมากด้านบนนะบางคนเขาจึงก็ต้องขอลงก่อนที่พูดเนี่ยให้รับรู้ไว้ว่าเตรียมรับสถานการณ์และเรื่องของห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างจะอัตคัดเล็กน้อยเนาะแต่ว่าก็ทางจังหวัดก็เหมือนว่าจะมีรถห้องน้ำให้อยู่บ้างในบางช่วงบางตอนอยากให้คุณโยมนั้นได้รับรู้เนาะเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของการปลดทุกข์ก็เป็นเรื่องสำคัญเอาละก็เริ่มซาแล้วใช่ไหมมาแมงเม่าก็เริ่มมาเยอะแล้วอันนี้ระหว่างแมงเม่ากับแมงวันเนี่ยยังไม่ออกก็ต้องบอกว่าด้วยตรงนี้นี่เองเนี่ยโดยปกติแล้วจะมีผู้คนหลั่งไหลขึ้นมาบนดอยสุเทพเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแต่เนื่องจากว่าฝนฟ้าไม่เอื้ออำนวยเนาะปีนี้พายุมาเข้าวันนี้พอดีแต่ตอนนี้หยุดแล้วที่ทางขึ้นดอยสุเทพหยุดแล้วในเรื่องฟ้าฝน ก็ต้องบอกว่าวันนี้พรุ่งนี้สุ่มเสี่ยงในเรื่องของพายุเนาะก็ ต้องบอกว่าสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของเรานั้นเป็นสถานีวิทยุที่กระจาย
เสียงธรรมะไปสู่ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเนาะแล้วก็โดยกลุ่มของคลื่นสีขาวก็มาอยู่นะตรงนี้ด้วยเช่นกันหลวงพี่เองก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ช่วยให้วัดฝายหินนั้นของเราได้กระจายเสียงธรรมะไปสู่เรียกว่าเหล่าศรัทธาสาธุชนทั่วประเทศและก็ทั่วโลกจริงๆแล้วเนี่ยเสียงของวัดฝายหินตอนนี้ก็ยังไปถึงอเมริกาบางส่วนเนาะนี่ต้องบอกก่อนมันหนาวฮะเดี๋ยวให้หลวงพี่อ้ายนะท่านจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะตรงนี้เนาะนิมนต์ครูบาครับแสบคอแล้วมีน้องใจเขาเรียนขึ้นมาลอยสุดที่มันนี่ก็ใครมัดมือนี่ก็ตีบุญจ้าเขาไว้ตอนทับพี่น้องตะการศรัทธาเขาหน่อยเนาะก็บนนั้นแหละใครมัดมือก็ได้ครับก่อนเขาตีขึ้นดีลอยสุดที่มันมัดมือห้องก่อนห้องหืมให้มันดีหืมมันออกมาเสียกังพ่อได้อยู่ได้กินหวานก็จะเมื่อนะให้หอมหนูกาน้ำกาไฟ5 บาท 10 บาทเนี่ยตามเจตนากุศลเฮาเดือนเฮาได้ดูได้สร้างมานั่นเพราะเพื่อนั้นได้เป็นพรดีกุศลเฮาสังเกตว่าเป็นน้องบ่มีออกจากศรัทธาเขาเตียนคือให้อยู่ไข่ตานชุ่มหนูขามเขาก็ไปทับตอนศรัทธาเขาอยู่เขายามว่าใครมัดมือก็ได้ฮะมัดมือหับเอากุโซน้ำมนต์นี่มาเปิดนั้นเมื่อไหร่ก็เป็นปังทราเตียนเขาดีเมื่อไหร่ก็ดีว่าเป็นบ้านวิสาขบูชาเนี่ยเป็นปานทราปานนึงเนี่ยอีอันเป็นปานรัสูตรและบางตัสรุและปณิพานที่เขาได้ห่มกานมานั้นถ้ามีกุศลใหญ่นามนต้องรักเสียงเขาการขาดยาหันเขาและตะการสาขาเขาก็มาได้ก็เป็นอีกกี่ชั่วโมงเนี่ยก็ตีเขาวันเดินมนเดิน15 คำเดินมนก็วันนั้นแหละเขาก็ดูไว้ครับเอากุศลตาหน้าศีลภาวนาต้องเสียงอ่อนกันคิดจากทุกราในอ่อนกันหอบจุ่มในไปต่างข้าวยามขึ้นร้อยสุเทพนี่ก็นอนมันจ้าเขาก็มีเจตนาอ่อนกันบอกกล่าวผู้กุศลถึงพ่อแม่ตะกะเขาตั้งเหนือตั้งเฮือนดีเลยช่วยเลยหันในในกุศลสานุโมทนาให้ฮอบกุศลพ้นดีเป็นการทางชื่อว่าใครดูใครต้านเฮามีปัจจัยนี่เฮามี5 บาท10 บาทก็ไรฮะตามเจตนาอย่างนั้นเฮาก็ได้กุศล5 บาท 10 บาทนี่เป็นการน้ำกาไฟบนในวัดสายหินเมื่อไหร่เนี่ยก็ผู้สูงใหญ่เต้ก็เป็นอะไรปางทาราเขามีได้นัดหมายกันไว้ก็วันนั้นก็เป็นผู้สูงใหญ่เต้ที่ว่านัดดีมาห่มโจมยากันตั้งคนโยนต้นไทยบรมอุเสือมาโอกูโจลองดีมาห่มกันเมื่อไหร่ให้พรดีทางที่ว่าตะกาศรัทธาเขาดี
ยุติใจไว้ที่ยามตึกขึ้นมานั้นในใครมัดมือฮับเอากุศลฮับศีลฮับพรต้องบ่ต้องเสียงอยู่ที่คือเป็นศีลาหายืนเฮาแข่งขาเขาก่อนกุศลต้องบ่ต้องเสียสีกรรมขาสาธุโมทนาให้เฮากุศลพรนี้เป็นกันเต็มที่เตรียมทรัพย์เต็มก้นหวยสัตวะต้องบ่ต้องเสียงอ่อนกันหอมๆตุ้มๆสาธุโมเสียกรรมขาโอ้อาจารย์นะมัดมือก่อนเนาะมัดมือฮับศีลฮับพรรู้หรออยู่ที่จะต่อลงก็อยู่ที่จะต่อลงทุนเขาก็อยู่จะต่อลงมากกว่าไหนยังฮับศีลฮับพรมัดมือเหอาจารย์นั่งไหมอาจารย์นั่งดีกว่าไปแล้วมัดมือก่อนเนาะฮับศีลฮับพรมาลง
แอนเพลงชั่วโมงอ่ะก็ฐานที่4นะคุณโยมอันนี้เป็นฐานของวัดฝายหินแล้วก็วัดป่าแดงเนาะในส่วนของโรงทานเราก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเนาะฮะเขามีลูกชิ้นด้วยเหรอเขามีลูกชิ้นทอดอะไรจากไหนโอ้โหสุดยอดมากอันนี้ปิดท้ายใช่ไหมเป็นโปรแกรมปิดท้ายโอ้โหเป็นโปรแกรมคืออันนี้เป็นโปรแกรมปิดท้ายแบบอารมณ์ขี้เมาขี้เหล้าอ่ะ เอา
หารหารอ๋อนัดเราเป็นไง นั่นน่ะเอามีอยู่ไหนจะใครอันนี้ในส่วนนี้เนาะหลวงพี่ก็ต้องเอาใจช่วยคุณโยมที่กำลังเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพอันนี้เป็นฐานที่4แสดงว่าก่อนหน้านี้นี่เราไปตั้งต้นกันดึกไปหน่อยใช่ไหมนัดเจอกัน ก็เลยต้องค่อยๆขึ้นยังมีโรงทานอยู่นะคุณโยมมีทั้งลูกชิ้นอะไรเนี่ยมีลูกชิ้นทอดมีผัดกะเพรามีไข่เจียวข้าวไข่เจียวนะที่สุดแห่งความหอมเนาะนะตรงนี้ไม่ไปเรียกว่า1 ปีมี1 ครั้งกับเทศกาลเตลขึ้นดอยเนาะวันนี้เราในนามพุทธศาสนิกชนเราก็เรียกว่าเดินตามรอยครูบาศรีวิชัยท่านไปสู่ด้านบนและอย่างหนึ่งวันนี้เป็นวันอังคารนะคุณโยมเขาเรียกวันเป็งพุธวันเป็งพุธนั้นก็คือเรียกว่าเรามีความเชื่อว่าถ้าได้ใส่บาตรตักบาตรพระหรือว่าถ้าเรียกตักบาตรสามเณรเนี่ยเพราะเนรรูปนั้นก็น่าจะจำแรงมาจากพระอุปคุตท่านจำแรงมาเป็นสามเณรอันนี้คือตามตำนานเนาะตามตำนานพระอุปคุตก็เลยต้องบอกคุณโยมก่อนเนาะว่าเนี่ยวันเป็งพุธวันสำคัญก็คือตักบาตรเที่ยงคืนวันประมาณนี้แล้วก็คือวันนี้แหละคุณโยมวันอังคารเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้เป็นวันพระเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็ตามตำราเป๊ะพอดีมากเห็นว่ามีการนัดหมายกำลังจะเดินขึ้นใช่ไหมวัดพระธาตุดอยสุเทพโอ้โหอันนี้เขาจับฉลากกันปุ๊บได้เลยได้ถุงเลย เอาเนาะคุณโยมภาพที่คุณโยมเห็นในทีวีนั้นก็คือออกอากาศช่อง YouTube นะไปทั่วโลกถ่ายทอดสดอยู่ตลอดเวลาใครที่หลบคุณพ่อคุณแม่มาพยายามหลบกล้องให้ดี อันนะตอนนี้เนาะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาดุเดือดเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าหลายๆท่านเนี่ยพยายามเนาะระหว่างความขยันกับความท้อมันอยู่นิดเดียวคุณโยมในเรื่องของการเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพตอนนี้เป็นเวลาอีกจะ5 ทุ่มแล้วอีก2 นาที5 ทุ่มเนาะก็เรียกได้ว่ามีเหตุทั้งหมดทั้งมวลในวันพรุ่งนี้พระทั่วจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีการเรียกว่าเดินบาตรกันเนาะเพราะว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูรณมีบูชาเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานในส่วนของใบโพลนะคุณโยมท่านใดที่อยากจะมาร่วมในเรื่องของการเขียนใบโพลเพื่อเรียกว่าเขียนชื่อของท่านเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาก็จะมีพิธีใหญ่เรียกว่าเป็นพิธีโอโหสิกรรมที่อุโบสถวัดฝายหินเราก็จะเอาใบโพลที่ท่านเขียนเนี่ยเขียนชื่อเนี่ยไปเข้าพิธีด้วยเราชาวพุทธเรามีความเชื่อว่าการเขียนใบโพลเนี่ยเป็นต้นไม้หรือว่าต้นอสัตตพฤกษ์ที่
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ตรัสรู้เพราะนั้นใบโพตรงนี้นี่เองเนี่ยที่จะให้เขียนชื่อเอาไว้แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะไปเข้าพิธีเนาะแล้วใครที่เขียนชื่อไปลงใบโพเนี่ยเราชาวพุทธจึงมีชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตเนาะคุณโยม ก็เลยต้องบอกก่อนว่าเนี่ยมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวอันนี้กำลังเดินขึ้นใช่ไหมหลวงพี่อ๋อสาธุครับสาธุฮะอ๋อเดินขึ้นไปจุดเทียนดอยสุเทพโอ้ยสาธุหลวงพี่โอ้ยผมสู้ไม่ไหว นะหลวงพี่เปี๊ยกกับหลวงพี่อ้ายจะขอเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพเพื่อไปจุดเทียนอันเป็นสิริมงคลกับตนเนาะเพราะว่าเป็นปีเกิดของท่านเนาะก็อีกหนึ่งอันเสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้เปิ้นคล้องตามนี้เนาะเอานะก็ท่านใดที่จะเขียนชื่อไว้ที่ใบโพเพราะวันพรุ่งนี้นี่เดี๋ยวต้องในพิธีโอสีกรรมนั้นต้องสวดให้ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนทุกปีเนาะปีที่แล้วก็แขวนไว้ที่พระ3 ตนแล้วก็เป็นอะไรที่สวดให้เหมือนเกินตลอดระยะเวลา เมื่อช่วงปีใหม่ก็สวดให้อีกรอบหนึ่งคุณโยมแขวนไว้เลยเนาะเอาละในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยหลวงพี่ก็อยากจะเชิญชวนให้หมู่เราชาวพุทธนั้นร่วมกันทำบุญตักบาตรในตอนเช้าหลวงปู่ดูพรหมประโยชน์เนี่ยท่านบอกในเรื่องของอานิสงส์ของการทำบุญเอาไว้ให้กับผู้วายชนเนาะในค่ำคืนนี้เขาเรียกว่าเป็นค่ำคืนที่เรียกว่าทั้ง3โลกนั้นเปิดเข้าหากัน เนื่องจากเขาเรียกว่าเป็นการแสดงความยินดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกันตนรกนั้นถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 2,600 กว่าปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยถ้าตามหลักของสามภพภูมินั้นโลกันตนรกเป็นนรกโลกันที่อยู่ในความมืดและความเย็นเขาเรียกว่านรกสุดขอบจักรวาลคุณโยมดังนั้นสัตว์นรกที่ไปอยู่นั้นในโลกันตนรกนั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยแล้วมันอยู่ในท่ามกลางความมืดเขาเรียกว่าเมื่อมันไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยเวลามันเกาะอยู่ตรงขอบโลกเนี่ยมันควานไปเจอใครปุ๊บมันจะกินกันเลยนะเพราะฉะนั้นณตรงนี้นี่เองในโลกันตนรกจะเห็นแสงสว่างเขาเรียกว่าช่วงไฟแฟลชไอ้คำว่าไฟแฟลชก็คือไอ้ช่วงที่เราถ่ายรูปไปแล้วมีสาดแป๊บแป๊บแป๊บนั่นแหละแค่นั้นมีแค่5 ครั้งเท่านั้นนะคุณโยมในโลกันตนรกจะเห็นแค่แสงสว่างแค่ช่วงไฟแฟลชนั่นก็คือในช่วงที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดกำลังจะประสูติอันนี้1 ครั้งแวบหนึ่งหลังจากที่พระพุทธองค์นั้นประสูติแล้วเป็นพระโพธิสัตว์แล้วเนี่ยแวบที่2แวบที่3นั้นก็คือช่วงที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนประสูติตรัสรู้2 แวบแล้วนะแล้วจากนั้นเนี่ยตอนที่ท่านแสดงปฐมเทศนาก็อีกแวบหนึ่งและแวบสุดท้ายคือช่วงที่ปรินิพพานช่วงที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงเสด็จปรินิพพานนั้นช่วงเนี้ยแสงไฟที่มันวาบเนี่ยมันจะวาบนานกว่าแฟลชเล็กน้อยเพียงไม่กี่วินาทีเช่นกันนั่นคือในโลกันตนรกนั้นจะเห็นแสงไฟแค่ตรงนั้นคุณโยมนี่อันนี้หลวงปู่ดูพรหมปัญโยท่านบอกว่าเวลาเราทำบุญนั้นเนาะให้กับผู้วายชนเนี่ย7 วันของการเสียชีวิตของผู้วายชนให้ทำบุญซะเมื่อครบวันที่7เนี่ยท่านบอกว่าวิญญาณนั้นถ้าอานิสงส์ถึงพร้อมเนี่ยเขาเรียกว่าจะไปสู่สุคติภูมิทันทีเนาะคุณโยมสามารถที่จะเข้ามาเขียนใบโพได้เนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเอง
นะเขียนใบโพได้ตลอดเลยนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ในพิธีอโหสิกรรมนั้นก็จะมีการสวดนะเรียกว่าให้เป็นสิริมงคลกับแต่ละชื่อต่อเนาะหลวงปู่ดูท่านบอกว่าในวันที่7นั้นเนี่ยถ้าบุญถึงพร้อมปุ๊บวิญญาณนั้นจะไปสู่สุคติภูมิทันทีเขาเรียกว่าทำ1 ได้ 1แล้วก็เขาเรียกมีโปรโมชั่นนะช่วงตรงนั้นแล้วก็เป็นช่วงที่เรียกว่าท่านจตุโลกบาลนั้นท่านท้าวพญายมราชสิท่านให้เปิดโอกาสให้สัพพวิญญาณนั้นเขาเรียกว่าไปสั่งเสียกับญาติพี่น้องกันก่อนดังนั้นในส่วนของการสั่งเสียนะตรงนี้ของยมบาลนั้นท่านจึงปล่อยให้ไปเข้าฝันนั่นแหละหลังจากนั้นในส่วนของการเข้าฝันอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่7เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ในวันที่50อันนี้คือครั้งที่2ในเรื่องของการทำบุญให้กับผู้วายชนวันที่50นั้นถ้าบุญถึงพร้อมนั้นก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าขึ้นทันทีไปสู่สุคติภูมิได้เลยเนาะคุณโยมอันนั้นน่ะนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่วิญญาณนั้นเขาเรียกว่าเดินไปศาลาพันห้องศาลาพันห้องนั้นเป็นเส้นทางไปสำนักของท่านท้าวพญายมราชท้าวพญายมราชไม่ใช่มีตนเดียวนะไม่ใช่นะมีที่กันทั้งหมด36องค์ด้วยกันเนาะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนบางคนเข้าใจผิดคิดว่าท่านท้าวพญายมราชมีคนเดียวไม่ใช่พอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บวันที่50ผ่านไปจากศาลาพันห้องนั้นคราวนี้ไปสู่บัลลังก์เป็นวันที่100เพราะฉะนั้นพอวันที่100เนี่ยถ้าเราทำบุญให้กับผู้วายชนปุ๊บเขาเรียกทำ1 ได้ 1เป็นเขาเรียกว่าบุญทวีคูณนะนั่นก็คือในค่ำคืนนี้คาบเกี่ยวนี่แหละขึ้น15ค่ำนะทำบุญกับผู้วายชนก็สามารถที่จะขึ้นสุคติภูมิได้เลยคุณโยมสามารถเขียนใบโพได้เนาะณตรงนั้นแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้หลวงพี่จะไปเอาเข้าพิธีอโหสิกรรมด้วยในวันพรุ่งนี้ที่อุโบสถวัดฝายหินในช่วงเวลา 18:30 นาทีเราเจอกันนะตรงนั้นก็เรียกว่ามีพื้นที่จำกัดนิดนึงเพราะว่าในอุโบสถท่านอนุญาตเป็นกรณีพิเศษในเรื่องของการทำอโหสิกรรมต่อมาแยกให้ออกก่อนนะระหว่างอโหสิกรรมกับกับอะไรนะตัดกรรมไม่ใช่นะกรรมนั้นตัดไม่ได้คุณโยมถ้าวัดไหนพระรูปไหนบอกว่ามาเดี๋ยวทำตัดกรรมให้ท่านได้รู้เลยว่าท่านโกหกที่บอกว่าท่านโกหกเพราะว่าแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไม่สามารถตัดกรรมให้ใครได้หลวงพี่มักจะเทศในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมเสมอว่าเรื่องกฎแห่งกรรมนั้นน่ะคุณโยมอย่าไปอะไรมากมายเมื่อเราทำสิ่งใดเอาไว้เนี่ยเรากลับไปแก้ไขมันไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลคนทุกคนเกิดมาทำชั่วทุกคนไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยทำชั่วเพียงแต่เรากลับไปหามันไม่ได้ในเมื่อคุณโยมสามารถเขียนใบโพได้เนาะที่โต๊ะเนาะตรงนี้ช่วยเขียนชื่อและนามสกุลนะคุณโยมอย่ามาอย่าเขียนแต่ชื่อเล่นนะเพราะชื่อเล่นมันจะซ้ำๆกันเนาะแล้วตัวนี้ให้เขียนชื่อนามสกุลของตัวเองเอาไว้เพราะเวลากล่าวถึงเนี่ยมันกล่าวได้สะดวกจิตนิดหนึ่งในส่วนของตรงนี้ก่อนเรามาพูดถึงในเรื่องของการตัดกรรมก่อนตัดกรรมนั้นมันตัดไม่ได้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าสิ่งใดที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปแต่เราสร้างกรรมใหม่ที่เป็นกรรมใหญ่และเป็นกรรมที่ดีกว่าอันเก่าเขาเรียกว่าเพื่อเป็นการทดแทนแต่ไม่ใช่ว่าชำระล้างนะมันล้างไม่ได้คุณโยมน้ำโคลนที่อยู่ในแก้วเนี่ยคุณโยมจะเอาน้ำเปล่าไปใส่ในแก้วตรงนั้นน่ะจนกระทั่งน้ำมันใสหลวงพี่ถามว่าคุณโยมยังกล้ากินมันไหมล่ะคุณโยมก็บอกว่าไม่กล้าเพราะว่าแก้วไม่ได้ล้างน้ำมันก็ยังนะกลัวว่าจะมีตะกอนถูกต้องมันยังมีอยู่เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเพราะมันจางไปแล้วไอ้ตัวจางเขาเรียกว่าเศษกรรมเพราะนั้นเราจึงทำกรรมที่ใหญ่กว่าและดีกว่าเนี่ยทดแทนกับกรรมที่เราเคยก่อเอาไว้ในอดีตนั่นเขาเรียกว่าเป็นการหักกลบลบกันไปแต่ไม่ได้หมดนะเพราะท้ายที่สุดแล้วก็ยังคงต้องรับกรรมแต่อาจจะเป็นแค่เพียงเศษกรรมกรรมนั้นมันบรรเทาได้แต่ลบล้างไม่ได้คุณโยม
ดังนั้นในส่วนของการทำบุญเนี่ยในวันที่100นั่นก็คือว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่ให้กับผู้วายชนนะเป็นวันทวีคูณก่อนที่จะขึ้นบัลลังก์ชั่งบุญและบาปแต่คราวนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ้าก็ครบ100 วันแล้วถ้าเราอยากจะทำบุญอย่างอื่นเนี่ยให้กับผู้วายชนไปแล้วในวันอื่นมีวันทวีคูณไหมคำตอบคือมีนั่นก็คือทุกๆวันขึ้นต้องข้างขึ้นเท่านั้นนะขึ้น15 ค่ำของทุกเดือนเท่านั้นเขาเรียกหลวงปู่ดูท่านเลยบอกว่าถ้าทำบุญ1 ครั้งก็จะได้คูณไปอีก1 ครั้งนั่นหมายถึงว่ามีโปรโมชั่นให้กับบุญตรงนั้นให้กับเหล่าสัพพวิญญาณนั่นเองคุณโยมเพราะนั้นเราก็อยากจะบอกให้คุณโยมว่าวันนี้เรามาสร้างกรรมดีเรามาสร้างความดีนะในบูธที่4วัดฝายหินนั้นก็ขอเชิญร่วมบุญเขียนใบโพได้เนาะแล้วก็รวมถึงทำบุญต่างๆได้ตามเหตุปัจจัยที่คุณโยมอยากทำเนาะอันนี้ก็ต้องบอกคุณโยมเอาไว้ก่อนส่วนในเรื่องของกรรมคุณโยมในเรื่องของกรรมนั้นเนี่ยหลายคนพยายามเนาะจะให้ล้างกรรมให้ได้มันทำไม่ได้กรรมเนี่ยนะเราไม่ได้ทำกรรมใหญ่แค่กรรมเดียวแล้วหายเลยวันหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าช่วงเช้าเราฆ่าตะขาบตอนกลางวันเราไปฆ่าแมงป่องตอนค่ำเราไปฆ่างูอย่างเงี้ยเห็นไหมในวันเดียวกันทำกรรมต่างวาระท้ายที่สุดแล้วบอกว่าอันนี้กรรมที่เกิดจากการฆ่าตะขาบอย่างเดียวเหรอและอีแมงป่องกับงูไม่มีค่าไงหมายถึงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รอสวมอยู่นั่นเองเขาเรียกกรรมเตรียมซ้อนกรรมคุณโยมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะว่าตัวกรรมนั้นมันไม่หมดหรอกตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารตรงนี้ก็เลยอยากจะให้คุณโยมนั้นได้ตระหนักถึงในเรื่องของการทำบุญนะเรามีความตั้งใจในการทำบุญเราทำซะนะวันนี้นะไม่จำเป็นต้องบูธวัดฝายหินต่อให้คุณโยมไปตรงไหนที่ถูกใจคุณโยมทำได้เลยเป็นบุญหมดบุญนั้นต้องเกิดจากความศรัทธาและความเต็มใจนะคุณโยมไม่ใช่ทำแล้วเสียไม่ได้การทำบุญแบบเสียไม่ได้นั้นเขาเรียกทำแล้วเสียเปล่าแม้มันมีผลกระทบโลกก็จริงแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่ามันเกิดประโยชน์หรือเปล่าแค่นั้นเองอย่างที่หลวงพี่จะเล่าเรื่องของคุณหญิงผ่องเพ็ญให้ฟังคุณหญิงผ่องเพ็ญนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นเศรษฐีนีคนหนึ่งแล้วประมาณว่าในขณะที่กำลังเล่นไพ่อยู่ในวงไพ่นั้นปรากฏว่าตอนนั้นประเทศไทยน้ำท่วมใหญ่ทางทดบ5ก็มีตัววิ่งขึ้นมาบอกว่าเป็นรายชื่อของผู้บริจาคเรียกว่าต้านภัยน้ำท่วมปรากฏว่าคุณหญิงผ่องเพ็ญกำลังเล่นไพ่อยู่ก็เลยมองว่าเอาซะหน่อยนะงั้นโทรศัพท์ไปแล้วก็บอกว่าดิฉันคุณหญิงผ่องเพ็ญขอบริจาค1 ล้านเพื่อช่วยเหลือชาวไทยที่ประสบอุทกภัยค่ะแล้วมีตัววิ่งขึ้นคุณหญิงผ่องเพ็ญก็เลยบอกชี้ให้ทุกคนดูนี่ไงเห็นไหมฉันเล่นไพ่ไปฉันทำบุญไปนี่แต่พอถึงจุดหนึ่งปรากฏว่าในวงไพ่เห็นเด็กคุณหญิงผ่องเพ็ญทำบุญฉันไม่มีว่ะงั้นฉันโมทนาสาธุสุดจิตสุดใจคุณโยมปรากฏว่าทั้ง2 คนนั้นตายเนี่ยในเขาเรียกต่างกรรมต่างวาระคุณหญิงผ่องเพ็ญนั้นพอตายปุ๊บเกิดไปเป็นเทวดาเราเทวดาเขาเรียกเทวดารุ่นพี่ก็พาเทวดารุ่นน้องไปทัวร์ก่อนก็บอกว่านี่เห็นไหมวิมานนี้สวยไหมคุณหญิงว่าสวยวิมานนี้ของใครวิมานนี้เป็นของยายช้อยก็คือคนที่นั่งเล่นไพ่ป๊อกอยู่กับคุณหญิงผ่องเพ็ญนั่นเองอันนั้นก็บอกยายช้อยมันทำบุญอะไรเนี่ยทำไมถึงที่ใหญ่โตขนาดเขาโมทนาบุญโมทนาความดีในตอนที่มีคนบริจาคให้กับน้ำท่วม1 ล้านบาทคนไม่อยากน้ำท่วม1 ล้านบาทก็ฉันนะสิคุณหญิงผ่องเพ็ญก็บอกแล้วคราวนี้เทวดาก็พาไปดูวิมานของคุณหญิงผ่องเพ็ญปรากฏว่าเป็นวิมานขนาดน้อยนิดเหลือเกินคุณหญิงผ่องเพ็ญก็เลยถามว่าทำไมวิมานฉันถึงได้น้อยนิดทั้งที่ฉันบริจาคตั้ง1 ล้านบาทเทวดาก็เลยบอกว่าตอนที่เจ้าทำบุญเนี่ยเจ้าทำเอาหน้านั่นคือเจ้าไม่ได้เต็มใจทำแต่ยายช้อยเนี่ย
เต็มใจที่จะโมทนาสาธุนี่อันนี้ก็คือในเรื่องของตัวกฎของกรรมนะในสิ่งของการกระทำในการทำบุญที่มันปรากฏแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ทั้งคู่นั้นมาเกิดในโลกมนุษย์คุณหญิงผ่องพันธุ์กลับมาเป็นเศรษฐีนีเหมือนเดิมส่วนยายช้อยก็กลับไปเป็นคนจนเหมือนเดิมมันเป็นเพราะอะไรเหรอคุณโยมมันเป็นเพราะว่าเงิน1 ล้านบาทนั้นแม้ไม่เต็มใจทำแต่มีผลกระทบโลกนั้นสูงมากกับคนที่ไม่ทำเลยแต่โมทนาสาธุเขาเรียกทำลมได้ลมไงในเมื่อเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาโมทนาสาธุก็จริงแต่ว่ามันไม่มีการกระทบโลกเกิดขึ้นดังนั้นเขาก็กลับไปเป็นคนจนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันมีการส่งผลที่แตกต่างกันมากในเรื่องของความเป็นความตายในโลกมนุษย์แล้วก็ในโลกอีกภพหนึ่งก็เดี๋ยวบังเอิญว่าโยมถิ่นฐานก็แจ้งมาว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการออกโรงทานให้ช่วงเย็นเป็นกระเพราเนาะที่อะไรล่ะในงานอโหสิกรรมเพราะหลวงพี่เนี่ยบอกแล้วว่าจริงๆหลวงพี่อยากได้เป็นโรงทานน้ำดื่มในพิธีอโหสิกรรมพรุ่งนี้ที่วัดฝายหินก็เลยอยากจะให้คุณโยมนั้นได้เอาน้ำดื่มเป็นน้ำสมุนไพรหวานๆชื่นใจเนี่ยเนาะเอามาออกโรงทานบ้างวันพรุ่งนี้อโหสิกรรม 18:30 นาทีเป็นครั้งสุดท้ายของหลวงพี่เนาะหลวงพี่ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ก็คงจะหมดหน้าที่หลวงพี่ในเรื่องของการเป็นเจ้าพิธีทำอโหสิกรรมก็เป็นแบบฉบับดั้งเดิมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นท่านได้บอกเอาไว้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนั่นคือการรวมการนั่งกรรมฐานแล้วก็ขอณตรงนี้นะอันนี้หลวงพี่ต้องบอกไว้ก่อนคุณโยมสามารถทำบุญร่วมบุญใบโพเขียนชื่อที่ใบโพได้เนาะในวันพรุ่งนี้จะเอาไปเข้าพิธีอโหสิกรรมส่วนอื่นเนี่ยมันเต็มหมดแล้ว ก็เหลือใบโพนี่แหละที่ให้คุณโยมเขียนแล้วก็แขวนเอาไว้เสียงที่คุณโยมกำลังรับฟังอยู่นะตรงนี้เนี่ยที่ออกอากาศอยู่ผ่านช่องทางของวัดฝายหิน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์หลวงพี่ก็ต้องขอโมทนาสาธุกับคุณโยมที่รับฟังและก็รับชมอย่างใจจดใจจ่อก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มกว่าแล้วก็เขาก็เปิดถนนอะไรเป็นที่เรียบร้อยอีกสักครู่หนึ่งเหล่าคณะพระภิกษุบางส่วนก็คงจะต้องขออนุญาตลงไปด้านล่างเพื่อพักผ่อนบ้างแล้วในวันพรุ่งนี้ตอนตี 5เนี่ยทุกท่านก็ต้องเตรียมที่จะออกบิณฑบาตที่ถนนเส้นวัฒนธรรมอันนี้หลวงพี่ก็เลยขอเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนาะกับทั้งในเรื่องของพิธีโอโหสิกรรมในวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นตอนเย็นแต่ช่วงเช้าก็จะเป็นการใส่บาตรตักบาตรที่ถนนเส้นวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับพระสงฆ์100 รูปในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่6:30ไปจนถึง8 โมงตามนี้เนาะก็เรียนทุกท่านให้ทราบไว้ก่อนเอาล่ะก็ได้เวลาพอสมควรแล้วเนาะใช่ไหมโยมถิ่นฐานแล้วก็หลวงพี่ขออนุญาตส่งเนาะไปยังเข้าสถานีนะตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นการถาวรเนาะดังนั้นขออนุญาตณจุดนี้จุดที่4ของวัดฝายหินและวัดป่าแดงกับการเปิดบูธประชาสัมพันธ์ในเรื่องของพระพุทธศาสนาณตรงนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ในวันพรุ่งนี้วันวิสาขบูรณมีบูชาก็ขอเชิญพี่น้องชาวพุทธท่านพุทธศาสนิกชนที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะยิ่งในบริเวณเรียกว่าใกล้กับวัดฝายหินถ้าท่านใดที่อยากจะร่วมพิธีโอโหสิกรรมในวันพรุ่งนี้ก็เต็มกำลังท่านใดที่หลวงพี่ต้องบอกว่า
ท่านใดที่เป็นประเภทชอบเล่นของเรียกว่าพวกถูกผีเข้าถูกคุณไสยอะไรต่างๆนานานะในวันพรุ่งนี้ก็ไปเข้าพิธีซะเพราะถ้าหมดวันพรุ่งนี้แล้วหมดแล้วนะหลวงพี่อัดพรุ่งนี้เต็มกำลังเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ในส่วนอื่นก็ขอให้คุณโยมนั้นก็คงจะติดตามข่าวสารทางเพจวัดฝ่ายหินเอาแล้วกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีในส่วนของพระครูบาโสภาในวันพรุ่งนี้หลวงพี่ก็จะเป็นเนื้อดินนะก็จะมอบให้เป็นที่ระลึกให้กับผู้ที่ไปร่วมในพิธีโหสิกรรมก็แจ้งให้ทราบนะตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ขอทั้งหมด18:30 นาที18:30 ใช่จ้ะเนาะสาธุก็ในวันพรุ่งนี้เนาะช่วงเช้าก็จะเป็นการเดินบาทที่ถนนเส้นวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณโยมที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถเขียนใบโพลได้เนาะเขียนชื่อตัวเองเอาไว้และพรุ่งนี้ในพิธีโหสิกรรมเนี่ยหลวงพี่ก็จะเรียกว่าจะเอาไปเข้าพิธีด้วยพรุ่งนี้พิธีมีอยู่ในอุโบสถนะคุณโยมในอุโบสถถ้ามีผู้มาร่วมงานแล้วเกินที่จะนั่งในบริเวณอุโบสถได้ก็อาจจะต้องนั่งด้านนอกแต่คราวนี้นั่งด้านนอกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าห้ามเกินเขตพัทสีมาเด็ดขาดเพราะพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งต้องอาศัยกำลังวันต้องอาศัยกำลังพระพุทธเจ้าที่เข้ามาช่วยเนาะต้องบอกทั้งหมดทั้งมวลนะตรงนี้นะก็สุดท้ายนี้หลวงพี่ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองคุณโยมทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้รวมไปถึงคุณโยมทุกท่านที่มีจิตมุ่งมั่นที่จะเดินสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพอันเป็นที่สถิตของพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของอุรังคธาตุที่แบ่งย่อยมาจากวัดสวนดอกและณตรงนี้หลวงพี่ก็ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมเจ้าทุกๆพระอริยสังฆเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์รวมไปถึงพระอสิติทั้ง80พระองค์นั้นก็ขอดลบันดาลให้คุณโยมนั้นได้ประสบความสุขความสำเร็จตลอดชีวิตรวมไปถึงในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็อยากขอให้แผ่วผ่านขอให้คุณโยมที่รับฟังก็เช่นกันก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ในค่ำคืนนี้ด้วยเช่นกันณบัดนี้หลวงพี่ขอส่งรายการทั้งหมดนั้นกลับสู่สถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปณบัดนี้ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสาธุ